ตอนนี้ขึ้นเป็นสีแดงบอกว่าจะถึงปลายทางแบตเหลือ 0% แล้วนะครับมาถึงภูเก็ตแล้วนะครับ Model Y Long Range Rear Wheel Drive พร้อมกับถุงปูนอีก240กิโลกรัมนะครับแบตเหลือ 1% นะครับจริงๆตอนนี้มันน่าจะ 0% แล้ว 0% แล้วนะครับระยะตัวเลขเนี่ยเหลือ2กิโลเมตรถึงแล้วนะครับระยะทางรวม 802.6 กิโลเมตรสวัสดีครับผมก๊อฟ CG Go วันนี้อยู่กับ Tesla Model Y Long Range Rear Wheel Drive นะครับรุ่นนี้เนี่ยเป็น Model Y ที่วิ่งได้ระยะทางไกลสุดในไทยแล้วนะครับเคลมระยะมาที่661กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งก็มากกว่ารุ่นเริ่มต้นอยู่ถึง195กิโลเมตรเลยทีเดียวและถ้าเทียบกับรุ่น Long Range All Wheel Drive คันนี้ก็ยังวิ่งได้ระยะทางมากกว่ากันถึง61กิโลเมตรนะครับนอกจากระยะทางที่วิ่งได้มากขึ้นแล้วเนี่ยอัตราเร่งลดลงอีก 0.3 วินาทีหากเทียบกับรุ่นเริ่มต้นนะครับจาก 5.9 เหลือ 5.6 วินาทีและภายในนะครับเขามีการทำเป็นสีดำมาแล้วนะครับบริเวณนี้แล้วก็บริเวณหลังคารวมถึงจอที่ได้ขนาดมาเป็น16นิ้วใหญ่ขึ้นอีก 0.6 นิ้วนะครับทริปนี้เนี่ยผมจะพาขับจากกรุงเทพไปถึงภูเก็ตเป็นเส้นทางเดียวกันกับ Model 3 Long Range Rear Wheel Drive เลยนะครับคันนั้นเขาเคลมระยะทางมาที่750กิโลเมตรตามมาตรฐาน WLTP ซึ่งจะมากกว่าคันนี้อยู่89กิโลเมตรเลยทีเดียวเรามาดูกันว่า Model Y Long Range Rear Wheel Drive เนี่ยจะสามารถขับไปถึงภูเก็ตโดยไม่ต้องแวะชาร์จได้หรือเปล่านะครับเราบรรทุกน้ำหนักไปด้วยอีก240กิโลกรัมนะครับให้เหมือนกับผู้โดยสารนั่งกันมาเต็มคันแล้วก็จุดที่เราจะเริ่มออกเดินทางเนี่ยชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% จากซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่วันแบงคอกนะครับระหว่างรอชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% เนี่ยเดี๋ยวผมพาดูด้านในรถที่บรรทุกปูนมานะครับแล้วก็จุดชาร์จตรงนี้คือซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่วันแบงคอกนะครับอยู่ชั้น B1 มีซูเปอร์ชาร์จทั้งหมด8หัวชาร์จ V3 4หัวชาร์จแล้วก็ V4 อีก4หัวชาร์จแล้วก็มี AC อีก4หัวชาร์จนะครับสำหรับ AC เนี่ยชาร์จฟรีนะครับจะเห็นว่ารถจอดชาร์จเต็มกันแทบจะตลอดเวลาแล้วก็ตอนนี้เป็นโมเดล Y สีขาวอยู่ทางนั้นอีก3คันนะครับของเรานี่ก็เป็นสีขาวแล้วก็มาดูที่ด้านหลังกันก่อนเลยนะครับดูที่ผมบรรทุกมาคราวนี้มีน้ำหนักทั้งหมด240กิโลกรัมนะครับถุงปูนทั้งหมด12ถุงแทนน้ำหนักผู้โดยสารแบบเต็มคันอยู่ด้านหน้าสุด2นะครับแล้วก็ตรงกลางนี่อีก6แล้วก็ด้านท้ายอีก4เปิดมาเนี่ยจะดูโล่งๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเอาของเก็บลงไปที่ด้านล่างด้านใต้นี้ก็มีที่นอนอยู่ด้วยนะครับอันนี้เอาไปเผื่อจะมีแคมปิ้งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าขับทางไกลด้านใต้นี้มีปูนอยู่2ถุงนะครับด้านใต้ที่นอนแล้วก็ตรงนี้ยังเก็บได้อีก2ถุงนะครับคันนี้เนี่ยเก็บของได้เยอะมากเลยนะผมก็เอาไปแคมปิ้งบนดอยอ่างขางมารอบนึงแล้วนะครับสำหรับโมเดล Y ที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็มีพวกผ้าห่มแล้วก็มีหมอนนะครับหมอนรองคอจากทางโจว่าส่งมาให้ทดลองใช้อันนี้จะเป็นม่านบังแดดนะครับเดี๋ยวไว้หลังจากทำทริปขับกรุงเทพภูเก็ตเสร็จแล้วเนี่ยค่อยลองใช้อีกทีนะครับคราวนี้ลองขับแบบไม่มีพวกอุปกรณ์มาปิดหลังคาเลยนะมันก็จะมีความร้อนเข้ามานะครับขับกลางวันเนี่ยก็จะใช้ไฟเยอะหน่อยด้วยรถคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะนะครับจากทางโจว่าเหมือนกันเอามาให้ลองใช้นะครับมันสามารถทำเป็นโต๊ะเอาไว้สำหรับทำงานหรือว่ากินข้าวได้แล้วก็จะมีปั๊มลมนะครับอันนี้เป็นปั๊มลมแบบพกพาจากทางโจว่าก็ส่งมาให้ลองใช้งานอีก1สินค้านะครับลองใช้งานแล้วอันนี้โอเคดีเลยนะครับปั๊มได้แรงมากเลยเดี๋ยวผมพาลองใช้งานดูด้วยแล้วก็เราไปดูบริเวณด้านในนะครับที่ผมใส่ถุงปูนมาอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์พวกกระเป๋ากล้องแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆนะครับด้านในเนี่ยปูนเรียงอยู่ทั้งหมด6ถุงนะครับฝั่งละ3ยังเหลือที่อีกอยู่ด้วยเลยนะครับแล้วก็ด้านหน้าที่ผมบอกบริเวณตรงเท้าตรงนู้นอีก2ถุงนะครับภายในที่เป็นสีดำแล้วนะครับบริเวณวัสดุหลังคาตรงนี้อันนี้มันก็ดูเข้ากับรถดีนะครับแต่ก่อนเนี่ยมันจะออกสีเทาๆหน่อยนะแล้วก็จอที่เราได้มาใหม่นะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าจอตรงกลางตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่ใกล้จะเต็ม 100% แล้วนะครับ 99% แล้วน่าจะได้ออกเดินทางกันก่อน 11 โมงนะครับตอนนี้ 10 โมง 28 นาทีเขาบอกว่าอีกประมาณ 1 นาทีนะครับแบตเตอรี่จะเต็ม 100% แล้วก็ลองกดตรงนี้สำหรับระยะทางที่โชว์ตรงนี้เนี่ยจะเป็นตามมาตรฐาน EPA นะครับ
คันนี้ถ้าชาร์จเต็ม 100% จะอยู่ที่578กิโลเมตร EPA เนี่ยมันจะใกล้เคียงกับการขับใช้งานจริงนะครับก็ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ90 ถึง 110กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะขับได้ระยะทางใกล้เคียงกับตัวนี้นะครับส่วนระยะทาง WLTP ที่เคลมมานะครับก็อาจจะใช้งานอยู่ที่ความเร็วประมาณ90 ถึง 100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็จะทำระยะทางได้ใกล้เคียงกับ WLTP มาดูที่แผนที่นะครับเดี๋ยวผมจะกดนำทางไปที่ภูเก็ตแล้วก็เดี๋ยวเขาจะแนะนำนะครับว่าเราควรจะแวะชาร์จที่ไหนบ้างระหว่างทางสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาจุดชาร์จที่เขาแนะนำหรือว่าไม่เอาก็ได้ชาร์จชุมพร5นาทีชาร์จสุราษฎร์5นาทีแต่ว่าผมไม่แวะชาร์จนะครับลองกดให้นำทางไปถึงภูเก็ตเลยเดี๋ยวเขาจะบอกว่ายังไงมาดูกันนะครับอันนี้เขาบอกว่าจะขับไปถึงภูเก็ตเนี่ยแบตเตอรี่ติดลบอยู่ 15% นะครับแล้วก็มีคำแนะนำตรงนี้ด้วยว่าถ้าจะขับไปถึงแบบแบตเหลือ 10% เนี่ยต้องใช้ความเร็วไม่เกิน76กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งวันนี้เนี่ยจะใช้ความเร็วอยู่ประมาณ80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับก็ใกล้เคียงกันกับตอนที่ขับโมเดล3 Long Range Rear Wheel Drive นะครับเดี๋ยวเราดูกันก่อนว่าขับไปถึงที่ชุมพรเนี่ยตรงซูเปอร์ชาร์จแบตเตอรี่เราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์หากเทียบกันกับคราวที่ขับโมเดล3ไปนะครับมันก็น่าจะพอประเมินคร่าวๆได้แล้วแหละว่าเราจะสามารถขับไปถึงที่ภูเก็ตได้โดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จหรือเปล่านะครับระหว่างที่เราขับไปแล้วเรากดนำทางไว้แบบนี้เขาก็จะมีคำแนะนำด้วยนะครับหากว่าเราขับเร็วเกินเนี่ยมันจะไม่สามารถขับไปถึงปลายทางโดยไม่ต้องแวะชาร์จได้นะครับคือถ้าพอแบตมันเหลือน้อยเขาอาจจะบอกให้ขับช้ากว่านี้ไปอีกก็ได้นะคราวก่อนที่ขับโมเดล3ไปเนี่ยผมก็เก็บข้อมูลที่เป็นความชันนะครับเส้นทางนี้เนี่ยไม่ได้ง่ายเลยนะครับถ้าจะขับแบบประหยัดต้องควบคุมความเร็วดีๆนะสำหรับโหมดที่ใช้ในการขับขี่นะครับผมจะตั้งไว้ที่ Standard แล้วก็ตั้งการ Regen หรือ One Pedal Drive ไว้ที่ Reduce นะครับให้ Regen แบบเบาๆให้รถไหลไปได้ไกลขึ้นโอเคตอนนี้แบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับแล้วก็ระยะทางตรงนี้ขึ้น577กิโลเมตรชาร์จเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาปลดหัวชาร์จตัวหัวชาร์จ Tesla เนี่ยเป็นอะไรที่ใช้งานง่ายมากเลยนะครับเราดึงออกมาได้เลยแล้วก็เอามาเสียบกลับไว้ที่ตรงนี้นะครับฝาชาร์จเขาก็ปิดให้เองแต่พอดีว่าจุดเนี้ยมันยืนยากเมื่อกี้ผมเลยเอามือไปอย่างนี้เลยทำให้ดูเหมือนดึงออกยากหน่อยนะครับออกจากวันแบงคอก 10:41 นาทีนะครับกว่าจะขับขึ้นมานี้ใช้เวลาไป3นาทีจากซูเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยเราต้องขับลงไปข้างล่างก่อนนะครับแล้วค่อยวนขึ้นมาข้างบนใหม่ทีนึงแล้วก็คราวนี้น่าจะไปเจอรถติดบริเวณพระราม2นะครับที่เขามีการเบี่ยงเลนอยู่แต่รอบก่อนเนี่ยก็เจอรถติดตั้งแต่ก่อนลงทางด่วนพระราม2เหมือนกันนะครับคราวที่ขับโมเดล3ไปขับขึ้นทางด่วนมาแล้วนะครับแล้วก็ผมยังไม่ได้ถ่ายให้ดูว่าแรงดันลมยางเราเติมมาที่46 psi ทั้งหมด4ล้อเลยนะครับคำแนะนำของเขาเนี่ยบอกให้เติม42 psi แต่ว่าผมบรรทุกหนักมาด้วยก็เลยเติมเยอะขึ้นเมื่อวานเนี่ยขับคนเดียวแบบ46 psi ผมว่าช่วงล่างก็ยังรู้สึกว่านุ่มอยู่เลยนะครับมีสอบถามกันมาบ้างเหมือนกันว่าโหเติมลมยางเยอะขนาดนี้เนี่ยมันไม่แข็งกระด้างเหรอก็ไม่นะครับยังรู้สึกว่านุ่มดีอยู่เลยจนอยากจะเติมเพิ่มอีกสักนิดนึงเนี่ยเผื่อว่ามันจะประหยัดขึ้นนะครับสำหรับการขับทางไกลที่ความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี้นะครับมันอาจจะรู้สึกเบื่อนิดนึงแต่ว่าก็จะมีคนบอกว่าขับความเร็วต่ำแบบนี้เนี่ยมันทำให้ง่วงนอนคือผมอยากจะบอกว่าเหตุผลที่ทำให้ง่วงนอนเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราขับช้าอย่างเดียวนะครับมันจะมีเรื่องของคาร์บอนไดออกไซด์คืออากาศที่เราหายใจออกมานี่แหละพอมันสะสมอยู่ในรถเยอะๆเนี่ยมันทำให้เราง่วงนอนนะครับนี่ผมก็มีเครื่องวัด CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์มาด้วยนะครับรอให้ขับบริเวณนอกเมืองไปแล้วเนี่ยก็จะกดให้รับอากาศภายนอกเข้ามานะครับมันจะทำให้ค่าตัวนี้เนี่ยไม่สะสมสูงมากขับทางไกลนานๆไม่รู้สึกง่วงนอนไวนะครับและคราวก่อนที่ขับโมเดล3ไปภูเก็ตแบบความเร็ว 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยช่วงกลางคืนก็มีขับช้าลงนะครับผมรู้สึกว่าขับแบบนั้นเนี่ยมันปลอดภัยดีนะครับเรามองสิ่งแวดล้อมต่างๆได้ทันแล้วก็ถ้าเทียบกับตอนขากลับเนี่ยที่ผมขับ110-120ยังรู้สึกว่าขับความเร็วสูงมันรู้สึกอันตรายกว่านะครับขับความเร็ว80แบบนี้เนี่ยระหว่างทางเนี่ยก็มีแซงรถไปเรื่อยๆนะครับ80-90แล้วก็เขาโชว์เป็นสีเหลืองแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
ผมขับที่ความเร็วสูงขึ้นก็จะมีเตือนว่าให้ขับที่ความเร็วประมาณ77กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะสามารถไปถึงปลายทางแล้วแบตเตอรี่เหลือประมาณ 7% นะครับอันนี้ก็เป็นคำแนะนำคร่าวๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งขับมาได้แค่ไม่กี่กิโลเมตรเองนะครับเนี่ยขับมา6กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานยังอยู่155วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรอยู่เลยนะครับแล้วก็อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ 10:49 นาทีอุณหภูมิ34องศานะครับเวลาที่ใช้ในการเดินทางจากกรุงเทพไปถึงภูเก็ตช่วงที่กดนำทางตอนแรกเนี่ยเขาก็บอกว่าใช้เวลาประมาณ11ชั่วโมงนะครับคราวก่อนขับโมเดล3ไปถึงเนี่ยใช้เวลา14ชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูคราวนี้นะครับว่าจะขับไปถึงใช้เวลากี่ชั่วโมงคือบางทีถ้าพูดถึงเรื่องความเร็วเนี่ยมันอาจจะดูขับช้าแต่ถ้าเราขับเร็วแต่เราพักเยอะเผลอๆไปถึงปลายทางเนี่ยใช้เวลาเท่ากันแต่ว่าถ้าขับ80เนี่ยอาจจะต้องพักระหว่างทางน้อยหน่อยนะครับขับมาถึงมหาชัยแล้วนะครับระยะทาง40กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่102.3วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรใช้ไฟไปแล้ว 4.1 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับตรงจุดนี้เนี่ยน่าจะรถติดเพราะว่าบริเวณจุดที่มีเครนถล่มนะครับเขาน่าจะเบี่ยงเลนออกไปเดี๋ยวดูนะครับว่าจะใช้เวลากี่นาทีผ่านบริเวณนี้ไปได้แล้วก็ดูระยะทางที่เราขับนะครับตรงนี้40กิโลเมตรพอดีแล้วก็ตอนนี้11:18 นาทีนะครับจะเสียเวลารถติดบริเวณนี้สักกี่นาทีแล้วก็มาดูที่แอปพลังงานตรงนี้นะครับเขาจะมีการประเมินให้เราด้วยนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 94% เนี่ยเขาประเมินว่าถ้าเราใช้ไฟอยู่ 109.4 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรจะขับไปได้อีก706กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าใช้ความเร็วเนี่ยไม่เกิน80ผมว่า700กิโลเมตรเนี่ยทำได้อยู่แล้วก็มาดูตรงนี้ถ้าเป็นค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 124.8 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรก็จะขับได้ระยะทางประมาณ600กิโลเมตรจากแบตเตอรี่ที่เหลือ 94% นะครับที่ประเมินตรงนี้เนี่ยเขาจะมี15กิโลเมตร150แล้วก็300กิโลเมตรที่ผ่านมาแต่ที่ผมต้องกดดูแยกกันเพราะว่าตัวเลขการใช้พลังงานมันต่างกันนะครับก็เลยกดให้ดูคร่าวๆว่าถ้าสมมุติเป็น 88.5 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเนี่ยจะขับไปได้อีก873กิโลเมตรเลยนะครับจากแบตเตอรี่ที่เหลือ 94% วันนี้วันที่5กุมภานะครับอันนี้ก็ถ่ายให้ดูไปด้วยกันเลยนะว่าบริเวณที่รถติดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเส้นพระราม2ที่เขามีการปิดเพื่อเบี่ยงเลนนะครับและพอขับเลยมาอีกประมาณ500เมตรนะครับก็จะเป็นการเบี่ยงให้ขับมาวิ่งอยู่บริเวณที่เป็นขาเข้าด้านข้างเนี่ยเป็นรถขาเข้านะครับมาวิ่งอยู่เลนนี้แทนขากลับเนี่ยผมว่าน่าจะอ้อมกลับอีกทางหนึ่งดีกว่านะครับไปกลับทางปิ่นเกล้าทางนู้นดีกว่าคือพอขับกลับมาตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมีปิดบริเวณถนนด้านในนี่นะครับให้ไปวิ่งแต่เลนด้านนอกจริงๆแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยชอบเส้นทางลงใต้ที่ต้องผ่านพระราม2เหมือนกันนะครับพอดีว่าจะขับเส้นทางให้มันเป็นเส้นเดียวกันกับโมเดล3ก็เลยไม่ได้ไปวิ่งอีกเส้นหนึ่งด้านซ้ายมือที่ขับผ่านมานะครับก็คือเครนที่ถล่มลงมานั่นเองนะครับตรงนี้เนี่ยสภาพเหล็กนี่คือบางอันนี้เห็นว่าหักอยู่เลยนะครับขับพ้นช่วงที่เบี่ยงเลนรถติดมาแล้วนะครับระยะทางทั้งหมดเนี่ยประมาณ 3.5 กิโลเมตรใช้เวลาไป17นาทีนะครับอันนี้ก็ยังถือว่าไม่ติดมากนะแต่ระยะทาง3กิโลเมตรเนี่ยปกติเราน่าจะใช้เวลา 5-6 นาทีนะถ้ารถไม่ติดแบบเมื่อกี้นะครับขับมาถึงที่เพชรบุรีแล้วนะครับระยะทาง99กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 87%ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 102.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็ตอนนี้เที่ยง18นาทีพอดีเดี๋ยวผมแวะกินข้าวก่อนนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้34องศานะครับแล้วก็รถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะยิ่งขับแบบอากาศร้อนๆแบบนี้นะครับแอร์ก็จะทำงานหนักหน่อยแต่แอร์เนี่ยผมตั้งไว้ที่22องศาเปิดเป็นเบอร์2นะครับแล้วก็เปิดเบาะลมเย็นมาด้วยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 87% นะครับตอนนี้เที่ยง24นาทีใช้ไฟเท่ากับโมเดล3
Long Range Rear Wheel Drive คันนั้นผมขับมาถึงจุดนี้ก็เหลือแบต 87% เหมือนกันยังถือว่าอยู่ในระยะที่ลุ้นได้นะครับแต่หลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นลงเนินแบบเบาๆสลับกันไปเรื่อยๆนะครับตรงจุดนี้เดี๋ยวผมแวะกินข้าวก่อนแล้วก็ขับต่อนะครับแวะไปกินข้าวมาแป๊บเดียว15 นาทีแล้วนะครับกินข้าวแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำคือถ้าในอนาคตเนี่ยจุดชาร์จมันมีเยอะพอแล้วนะครับผมว่าถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลยนะนี่ขนาดรีบกินแล้วนะครับ15 นาทีแล้วยิ่ง Tesla เนี่ยเขามีซูเปอร์ชาร์เจอร์เป็นของตัวเองด้วยนะสำหรับเส้นทางลงใต้เนี่ยจุดชาร์จที่วางไว้ก็ค่อนข้างโอเคแล้วนะครับสะดวกในการแวะชาร์จที่เพชรบุรีเองนี่ก็มีจุดชาร์จนะครับอีกไม่ไกลก็ถึงแล้วและรถที่วิ่งได้ระยะไกลๆแบบคันนี้นะครับไปชาร์จที่ชุมพรเนี่ยก็ยังได้เลยแวะกินข้าวที่จุดนั้นแป๊บเดียวเนี่ยแบตก็เกือบเต็มแล้วนะครับเราแวะกินข้าวยิ่งมากันหลายคนเนี่ยต่ำๆก็มีครึ่งชั่วโมงนะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% ตอนนี้ขับมาได้147 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เนี่ยระยะทางที่ขับได้เนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นอยู่ประมาณ13 กิโลเมตรนะครับคือถ้ามันได้160 กิโลเมตรเนี่ยยังพออุ่นใจอยู่นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าจะกินไฟขึ้นเพราะว่าอุณหภูมิภายนอกวันนี้ก็ค่อนข้างร้อนนะครับ35 องศาและผมดูจากในแอปที่ผมกดบันทึกระยะทางมาด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยความชันมันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับตั้งแต่เราขับออกมาจากกรุงเทพผ่านเพชรบุรีแล้วก็ที่ขับไปทางหัวหินตอนนี้เนี่ยความชันค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับการกินไฟของ15 กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่98 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรก่อนหน้านี้มันจะอยู่ประมาณ95 ถึง 96นะครับที่ความเร็ว80แล้วก็แบตเตอรี่เหลือ 80% เนี่ยเขาบอกว่าจะขับไปได้อีก666 กิโลเมตรนะครับถ้าเอามารวมกันเนี่ยมันก็ได้800 กิโลเมตรแต่ว่าเส้นทางข้างหน้าเนี่ยมันยังมีเนินอีกเยอะเลยนะครับจากสุราษฎร์ไปภูเก็ตนี่ก็เนินเพียบเลยเดี๋ยวไปดูกันตอนแบตเตอรี่เหลือสัก 50% กันอีกทีนะครับว่ายังจะพอได้ลุ้นหรือเปล่าตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% แล้วนะครับขับมาแล้ว 384.5 กิโลเมตรและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 101.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเราเอาคูณ2เลยนะ760 กิโลเมตรเนี่ยมันน่าจะได้แน่ๆแต่800 กิโลเมตรเนี่ยยากอยู่นะครับขับไปผมก็ขับขึ้นมาเร็วอีกแล้วก็คือในช่วงที่ขับมานะครับความเร็วก็จะอยู่ประมาณ 75-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพราะว่าพอเราขับอยู่เลนซ้ายนะครับบางทีรถช้าก็ต้องชะลอความเร็วตามไม่แน่ใจว่าวันนี้เนี่ยสุดท้ายเราจะวิ่งได้ระยะทางเท่าไหร่นะครับเพราะว่าต้องเผื่อไว้ว่าจุดที่ไปถึงเนี่ยมันต้องเป็นสถานีชาร์จด้วยนะครับตอนนี้เนี่ยที่ผมกดนำทางไปสถานีชาร์จที่อยู่ในภูเก็ตเขาก็ยังบอกว่าแบตเตอรี่ติดลบ 2% อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าพอช่วงท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะต้องมีลดความเร็วลงมานะครับในโมเดล3เนี่ยตั้งแต่ประมาณกิโลเมตรที่500ไปก็เริ่มลดความเร็วลงมานิดนึงแล้วนะครับตอนนี้มันจะอยู่ประมาณ 75-80 แล้วก็ถ้าประมาณกิโลเมตรที่500กว่าไปแล้วเนี่ยก็จะเป็น 70-75 นะครับวันนี้อากาศข้างนอกก็ร้อนกว่าวันที่ขับโมเดล3ด้วยนะครับตอนนี้กำลังจะ4โมงเนี่ยอุณหภูมิภายนอกยัง31 องศาแต่วันที่ขับโมเดล3เนี่ยช่วงบ่ายๆเที่ยง30 องศาเองนะครับนี่ขับมาร้อนมากเลยฟิล์มก็ไม่มีแบตยัง 50% อยู่นะครับตอนนี้ระยะทางเรา387 กิโลเมตรแล้วคือถ้ามันจะได้800 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยมันควรจะต่ำกว่า100 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรลงมาแต่นี่ขับมาจะ400 กิโลเมตรแล้วเนี่ยตัวเลขการใช้พลังงานยังไม่ยอมลงต่ำกว่า100เลยนะครับนี่ยังอยู่ 101.1 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแบตที่เราใช้ไป 50% ก็ใช้ไฟไป39 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับแล้วก็สำหรับแบตที่เหลืออีก 50% เนี่ยถ้าเรายังใช้พลังงานเท่าเดิมไปแบบนี้นะครับประมาณ 101.4 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเนี่ยมันจะขับไปได้อีก400 กิโลเมตรซึ่งถ้าเอาระยะทางตรงนี้มารวมกันกับ389เนี่ยมันก็จะได้ประมาณ789 กิโลเมตรนะครับเราต้องทำให้ค่าเฉลี่ยเนี่ยมันลงต่ำหน่อยเนี่ยถ้ามันเป็น 87.6 แบบนี้นะครับมันจะขับไปได้อีก459 กิโลเมตรก็เดี๋ยวสักกิโลเมตรที่500นะครับจะเริ่มลดความเร็วลงมาเหลือ70-75
ก็จะใกล้เคียงกับโมเดล3นะครับจริงๆถ้าเทียบกันเนี่ยก็เห็นได้ชัดแล้วว่ามันระยะทางเนี่ยสู้โมเดล3ไม่ได้อยู่แล้วแหละตัว Long Range Rear Wheel Drive นะครับแต่ผมเห็นว่าสเปคของจีนเขาเนี่ยมันต่างกันอยู่9กิโลเมตรก็เลยคิดว่าถ้าเป็นช่วงความเร็วต่ำเนี่ยมันน่าจะทำระยะทางได้ใกล้เคียงกันนะแต่อันนี้เราก็ทดสอบดูแล้วนะครับความเร็วต่ำในที่นี้ของผมก็หมายถึง 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนี่แหละแต่ถ้าเป็นความเร็วสูงขึ้นมาหน่อยนะครับตามมาตรฐาน WLTP เนี่ยระยะทางเขาก็ต่างกันอยู่89กิโลเมตร750กับ661กิโลเมตรนะครับวันนี้เดี๋ยวจะแวะกินข้าวที่ Garage Cafe นะครับอยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เองตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 48% นะครับเทียบกับตอนที่ขับโมเดล3 Long Range Rear Wheel Drive มาตอนนั้นเหลือ 51% นะครับต่างกันอยู่ 3% ละนี่แค่ครึ่งทางนะครับกลับรถมาประมาณ 500-600 เมตรนะครับก็จะมาถึง Garage Cafe แล้วนี่ถ้าได้เสียบชาร์จนี่ขับไปถึงภูเก็ตสบายๆเลยนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 48% นะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 404.3 กิโลเมตรใช้ไฟไปแล้ว 40.8 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 100.9 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับคราวนี้มาดูที่พลังงานตรงนี้ถ้าเราสามารถทำให้การใช้พลังงานหลังจากนี้เนี่ยอยู่ประมาณ 99.5 วัตต์อเวอร์หรือต่ำกว่านี้ลงไปอีกหน่อยนะครับเอาระยะทางมาบวกกันเนี่ยยังพอได้ลุ้น800 กิโลเมตรแต่ว่าก็ยากอยู่นะครับแต่ถ้ามันเป็น 100.9 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแบตที่เหลือ 48% ตอนนี้เราจะขับไปได้อีก387 กิโลเมตรถ้าเอามาบวกกันเนี่ยก็จะได้ประมาณ790 กิโลเมตรยังปริมๆอยู่นะครับต้องทำตัวเลขเนี่ยให้มันลงไปได้ต่ำๆเลยนะครับประมาณเนี้ยสัก 98.5 เนี่ยกำลังดีนะครับพอได้ลุ้นซึ่งระยะทางที่จะต้องขับไปเนี่ยอีก398 กิโลเมตรอันนี้คือเลยตรงที่เป็นท่าฉัดเข้าไปหน่อยแล้วนะครับก็คือพอเราข้ามเข้าไปแล้วเนี่ยตรงนี้มันเป็นภูเก็ตแล้วแต่เราต้องขับไปจุดชาร์จนะครับเป็นของ PEA Vota เดี๋ยวดูหลังจากนี้นะครับว่าจะพอทำได้หรือเปล่าวันนี้อากาศร้อนแล้วก็หลังจากนี้ไปเนี่ยมันเริ่มเป็นแบบขึ้นลงเนินแล้วก็บริเวณนี้นะครับยิ่งเป็นเนินเลยนะทีนี้มาดูในแอปนะครับแอปอันนี้เนี่ยผมกดให้เขาบันทึกระยะทางมาด้วยจะเห็นว่าตรงนี้เป็นความชันนะครับตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมาเนี่ยมันก็ไต่ขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปสูงตรงนี้แถวๆหัวหินนะครับแล้วก็ลงแล้วก็ขับขึ้นมาจนถึงจุดนี้นะครับก็ยังขึ้นลงอยู่แบบนี้เลยนะครับเวลาที่ใช้ไปตอนนี้เนี่ย6 ชั่วโมงครึ่งอันนี้เป็นเวลาทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเฉพาะเวลาขับ6 ชั่วโมง 11 นาทีก็เวลาจอดตอนนี้ประมาณ20 นาทีแล้วนะครับความเร็วเฉลี่ยอยู่ที่65 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอันนี้ไม่รวมเวลาพักถ้ารวมเวลาพักเนี่ยอยู่ที่62 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับและสำหรับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ภายในห้องโดยสารนะครับวันนี้เนี่ยผมไม่ได้กดให้เป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเลยนะครับก็คือจะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แต่ผมตั้งไว้ออโต้ตัวรถเนี่ยเขาก็สลับรับอากาศข้างนอกเข้ามาให้บ้างนะครับทำให้ค่า CO2 ภายในรถเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ 1,600-1,700 ppm อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับใกล้เคียงกับเวลาที่เรานั่งเครื่องบินเขาจะรักษาให้ค่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนื่องจากว่าขับมาเนี่ยเห็นอากาศภายนอกนะครับมันดูน่าจะมี PM 2.5 เยอะผมก็เลยไม่กดรับอากาศภายนอกเข้ามาแล้วก็อากาศร้อนด้วยนะครับเวลาที่เรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยพอมันมีอากาศภายนอกเข้ามาด้วยแอร์ก็จะทำงานหนักขึ้นอีกนิดนึงก็เลยกดให้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถนะครับตัวรถเนี่ยเขาก็จะสามารถรับอากาศจากภายนอกเข้ามาให้เองได้นะครับต้องตั้งให้เป็นออโต้ไว้แบบนี้ก็จะรับเข้ามาทีละนิดทีละหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าตั้งให้เป็นสีฟ้าสีน้ำเงินไว้เนี่ยไม่มีคำว่าออโต้มันจะเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถอย่างเดียวค่า CO2 เนี่ยจะขึ้นไปประมาณ 3-4 พันเราขับทางไกลแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ง่วงนอนได้ง่ายนะครับกินข้าวเสร็จแล้วนะครับอยู่จุดนี้เนี่ยใช้เวลารวมไปทั้งหมดครึ่งชั่วโมงแล้วก็ผมลองเปิดเทียบกันกับตอนที่ขับโมเดล3 Long Range Rear Wheel Drive มานะครับมาถึงจุดนี้เนี่ยของโมเดล3เขาบอกว่า409 กิโลเมตรนะครับแต่ว่าคันนี้ขึ้นว่า404 กิโลเมตรเส้นทางนี้ขับเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานของตอนโมเดล3เนี่ยมันจะอยู่ที่ 94.7 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรตอนที่มาถึงจุดนี้
แต่ว่า Model Y เนี่ยอยู่ที่ 101.2 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับอันนี้ก็เริ่มต่างกันชัดขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับแบตเตอรี่ที่จุดนี้เนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ 47% แล้วคันนั้นเหลืออยู่ 51%ผมมาจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ชาร์จก็เลยไม่ได้จอดฝั่งของซุปเปอร์ชาร์จก็จะมี AC ชาร์จอยู่5หัวนะครับที่ผมบอกสมมุติใครอยากทำทริปแบบว่าชาร์จฟรีเนี่ยก็เอาที่นี่เนี่ยเอาไว้กลางทางแล้วก็อาจจะนอนแคมป์อยู่ในรถนะครับห้องน้ำก็มีอยู่ด้านหลังร้านอาหารออกจากร้านมานิดเดียวนะครับเดี๋ยวเลยตรงแยกนี้ไปหน่อยแล้วก็จะมีที่กลับรถตรงนี้เนี่ยเอาไว้เลี้ยวอย่างเดียวนะครับเลี้ยวขวาไปทางนู้นในแผนที่ตอนนี้ยังบอกว่าไปถึงปลายทางแบตเราจะเหลืออยู่ติดลบ 2% นะครับแต่มันก็ดูดีขึ้นกว่าตอนแรกนะครับที่ขับออกมาตอนแรกเนี่ยติดลบประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ค่อยๆติดลบ 7% ตอนนี้เหลือลบ 2% ยังพอได้ลุ้นนะครับเดี๋ยวสักประมาณกิโลเมตรที่500นะจะใช้ความเร็ว70 ถึง 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักนะครับตอนนี้อาจจะอยู่ประมาณ75 ถึง 80เดี๋ยวเราดูเวลารวมกันอีกทีนะครับถ้าสามารถขับไปถึงที่ภูเก็ตได้นะโมเดล 3 ใช้เวลาทั้งหมด13 ชั่วโมงครึ่งนะครับ13 ชั่วโมง 30 นาทีถ้าคันนี้เนี่ยสามารถขับไปถึงได้ภายใน13 ชั่วโมงครึ่งเหมือนกันแต่ว่าลดความเร็วเนี่ยมันก็ยังพอเป็นไปได้นะครับคือคล้ายๆกับที่ผมบอกตอนแรกอ่ะขับช้าแต่ว่าพักน้อยมันก็คือไปถึงเหมือนกันแต่ว่าประหยัดพลังงานกว่าขับเร็วแต่ว่าใช้เวลาในการแวะพักระหว่างทางเยอะกว่าแต่คนที่ขับ80เนี่ยพักน้อยกว่ามันก็ยังพอมีสิทธิ์ไปถึงเวลาใกล้เคียงกันนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 39% และที่แผนที่ด้านล่างตรงนี้ตอนนี้เขาบอกว่าไปถึงปลายทางแบตจะเหลือ 0% นะครับจากตอนที่แวะกินข้าวเนี่ยตอนนั้นยังบอกว่าลบ 2% อยู่คือผมลองดูจากในแอปแล้วพอออกมาจากจุดนั้นนะครับมันเริ่มจะเป็นลงทางชันมาเรื่อยๆนะครับก็เลยการใช้พลังงานเนี่ยเริ่มต่ำลงแล้วนะครับตอนนี้ระยะทางที่ขับมา480กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 99.4 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับวันนี้เนี่ยขับมาตั้งนานตัวเลขเพิ่งจะลดต่ำกว่า100ให้ได้เห็นนะส่วนหนึ่งอาจจะเพราะเริ่มเย็นแล้วนะครับแล้วก็อากาศอุณหภูมิภายนอกเนี่ยต่ำกว่า30องศาลงมาแล้วแอร์ก็ไม่ต้องทำงานหนักมากนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่ผมจะบอกก็คืออาการที่เวลาเราเปิดใช้งานออโต้ไพลอตแล้วที่ปัดน้ำฝนเนี่ยเขาจะปรับให้เป็นออโต้ให้นะครับถึงแม้ว่าเราจะปิดออฟไปคือเหมือนกับคราวก่อนเลยนะครับบางทีเนี่ยแค่เรากด activate auto pilot ขึ้นมาที่ปัดน้ำฝนมันก็จะปัดขึ้นมาทีหนึ่งแล้วก็กระจกเราเนี่ยมันก็เริ่มจะเป็นรอยเปื้อนๆนะครับเพราะว่ามันโดนพวกฝุ่นมาเรื่อยๆแล้วพอกด auto pilot ปุ๊บบางทีก็ปัดขึ้นมาทำให้กระจกเนี่ยเริ่มจะเปื้อนๆแล้วเดี๋ยวก็ต้องแวะเช็ดกระจกนะครับอันนี้ผมเข้าใจว่าเวลาใช้งานพวก auto pilot เนี่ยบริเวณกล้องเนี่ยมันน่าจะต้องชัดอย่างน้อยเขาเลยให้แบบปัดทำความสะอาดสักหน่อยอันนี้ที่เข้าใจเองนะครับเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเวลาเรากด activate auto pilot เนี่ยตอนนี้ผม off ที่ปัดน้ำฝนไว้แล้วนะครับแล้วก็ผมกดใช้ระบบช่วยขับเนี่ยมันก็จะมาที่ออโต้นะครับเหมือนกับคราวก่อนเลยนะครับซอฟต์แวร์ก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะอาจจะเป็นเกี่ยวกับการทำงานของออโต้ไพลอตเขานะครับให้ทำความสะอาดบริเวณหน้ากล้องก่อนที่ขับมาวันนี้เนี่ยก็ใช้งานสลับกันไปนะครับใช้ Adaptive Cruise บ้างแล้วก็ขับเองบ้างขับมาได้500กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 36% และค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยลดลงมาอยู่ที่ 99.1 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรใช้ไฟไปแล้ว 49.7 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับตอนนี้เรายังอยู่ระหว่างชุมพรจะขับไปสุราษฎร์นะครับช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีทำถนนทำให้ต้องไปขับอยู่เลนเดียวก็ต้องใช้ความเร็วต่ำนะครับก็ได้ตรงนี้มาช่วยนะทำให้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตั้งแต่กาลาดคาเฟ่นะครับขับมาชุมพรเนี่ยที่จะไปสุราษฎร์มันเริ่มเป็นลงทางชันมาเรื่อยๆนะครับทำให้การใช้พลังงานรวมเนี่ยเริ่มต่ำลงขับมาทั้งวันที่ผมบอกไปนะไม่ยอมต่ำกว่า100ตอนนี้เหลืออยู่ 99.1 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแล้วนะครับแล้วก็เราเหลือระยะทางที่ต้องขับอีก300กิโลเมตร
ส่วนที่ประมาณการว่าจะไปถึงเนี่ยบอกว่าแบตเตอรี่จะเหลือ 0% นะครับอันนี้ก็เริ่มดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วนะครับก่อนหน้านี้ก็คือบอกว่าติดลบ 2% ตอนที่แวะกินข้าวที่กาลาดคาเฟ่นะครับขับมาถึงแยกที่จะเลี้ยวไปภูเก็ตแล้วนะครับจากสุราษฎร์ธานีจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 22% แล้วก็ระยะทางที่ขับมาตอนนี้ 632.6 กิโลเมตรนะครับตอนนี้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่เหลือกับระยะทางที่ขับมาเนี่ยมีหวังแล้วนะครับแล้วก็ตรงแผนที่ตรงนี้ปลายทางไปถึงแล้วแบตเตอรี่จะเหลือ 1% นะครับแล้วก็ตั้งแต่ประมาณกิโลเมตรที่500กว่าๆนะครับผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 70-75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็เริ่มลดความเร็วลงมานิดนึงแล้วนะครับโมเดล 3 ก็ลดความเร็วลงมาเหมือนกันนะแต่ถ้าเทียบจากการใช้พลังงานแล้วนะครับอันนั้นทำได้ดีกว่าแล้วก็ปลายทางที่เราจะขับไปเนี่ยมันคนละจุดกับโมเดล 3 นะครับเพราะฉะนั้นระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยน้อยกว่ากันแน่นอนโมเดล 3 วิ่งไปถึงซูเปอร์ชาร์จนะครับหลังจากจุดนี้ไปเนี่ยมันจะเริ่มมีขึ้นลงเนินแบบสูงหน่อยแล้วนะครับแล้วก็ถ้าบริเวณเนินชันตรงนั้นผมก็จะลดความเร็วลงมาอยู่ช่วง 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกันกับโมเดล 3 นะครับตอนนั้นโมเดล 3 ก็คิดว่าจะขับไปไม่ถึงก็ต้องลดความเร็วลงมาเหมือนกันยังเหลือระยะทางอีก168 กิโลเมตรนะครับเดี๋ยวต้องรอให้พ้นช่วงเนินแบบชันๆไปก่อนนะตอนนี้แค่แบบพอมีหวังขึ้นมานะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ปลายทางเนี่ยไม่ติดลบแล้วตอนนี้ขับมาได้661 กิโลเมตรแล้วนะครับตัวเลขนี้เนี่ยก็จะเท่ากันกับระยะทาง WLTP ของคันนี้เลยแต่ว่าพอเราขับที่ความเร็ว 70-80 นะครับมันจะไปใกล้เคียงกับพวก NEDC หรือว่า CLTC แทนนะครับแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 18% นะครับและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 97.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับเหลือระยะทางต้องขับไปอีก138 กิโลเมตรกับแบตเตอรี่ที่เหลือ 18% อุณหภูมิภายนอกตอนนี้อยู่ที่ 27 องศานะครับตั้งแต่ช่วงค่ำมาเนี่ยรู้สึกว่าขับสบายขึ้นมาหน่อยนะครับวันนี้แบบขับแดดแรงมาตั้งแต่ช่วงเที่ยงช่วงกลางวันเลยนะครับแล้วก็โดนแดดมาตลอดทางเลยขับไปนี่ต้องพยายามแบบหลบแดดไปด้วยนะครับเพราะว่าด้านหน้าก็ไม่มีฟิล์มด้านข้างก็ไม่มีฟิล์มนะครับพอช่วงกลางคืนเนี่ยรู้สึกว่าขับง่ายขึ้นมาเยอะเลยพอเราขับความเร็วสัก 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนี้ตอนกลางคืนเนี่ยมันรู้สึกปลอดภัยมากเลยนะครับเพราะว่าเราขับไม่ได้เร็วมากมันสามารถมองไปบริเวณข้างทางได้แบบครอบคลุมนะครับปกติเวลาเราขับรถเร็วๆเนี่ยมุมมองเราจะมองไปเฉพาะด้านหน้าใช่ไหมครับพอขับ 70-80 เนี่ยก็มองไปเรื่อยๆรอบๆทางนะครับไม่ต้องห่วงว่าจะมีหมาหรืออะไรวิ่งตัดหน้าเนี่ยก็ขับไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับอีก100 กว่ากิโลเมตรนะครับลุ้นกันต่อไปยังไม่ได้ขึ้นเนินแบบสูงๆเลยนะครับมันจะมีอยู่1เนินตอนนี้ยังเป็นแบบเนินสลับไปเรื่อยๆอยู่ช่วงนี้ขับอยู่บริเวณถนนที่มืดไม่มีไฟถนนนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูไฟหน้าไปด้วยเลยคราวก่อนเนี่ยผมมีตัดคลิปสั้นนะครับที่เอา Model Y รุ่น Rear Wheel Drive ตัวเริ่มต้นเนี่ยไปขับขึ้นเส้นทางอ่างขางก็ได้เห็นระบบไฟหน้านะครับที่สว่างดีมากเลยถ้าเทียบกันระหว่าง Model Y กับ Model 3 เนี่ยไฟของ Model Y สว่างดีมากกว่าของ Model 3 นะครับตอนนี้เนี่ยผมกดปิดไฟสูงอัตโนมัติที่เป็น Matrix Light ไว้อยู่นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดให้ดูนะพอเปิดเนี่ยบริเวณด้านข้างสว่างขึ้นมาเลยนะครับเราสามารถเห็นไปได้ถึงข้างทางแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยเขาก็เว้าหลบไว้นะครับเขาไม่ได้ส่องไฟสูงเข้าไปใส่รถคันด้านหน้าจะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยสว่างดีมากเลยนะครับขับกลางคืนบริเวณถนนต่างจังหวัดที่มืดๆแบบนี้แต่ไฟตัวนี้เนี่ยต้องคอยระวังจุดหนึ่งนะครับถ้าเห็นมีมอเตอร์ไซค์สวนมาเนี่ยเราอาจจะต้องกดปิดไว้ก่อนเพราะว่าระบบนี้กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาชอบไม่ค่อยหลบนะครับหลายๆรุ่นก็เป็นเหมือนกันนะไม่ใช่เฉพาะของ Tesla นะครับพวกไฟ Adaptive Light หรือว่า Matrix Light พวกนี้นะครับเจอรถมอเตอร์ไซค์สวนมาเนี่ยบางทีก็ไม่ปิดลงแล้วก็ผมจะลองปิดไฟสูงให้ดูนะครับมืดลงไปเลยนะครับตัวไฟสูงของ Model Y เนี่ยถือว่าทำมาดีเลยนะครับสว่างดีเรียกว่าไฟเนี่ยแทบจะส่องไปให้รถคันด้านหน้าด้วยเลยนะครับส่องออกไปด้านข้างตรงนู้นเลยเดี๋ยวผมกดปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เนี่ยไฟที่ส่องออกไปด้านข้างนะครับส่องให้คันด้านหน้าได้เห็นด้วยเลยขับมาได้700กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 13% แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 97.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรช่วงนี้เนี่ยมีการทำถนนนะครับก็เลยต้องขับแบบเลนสวนกันอยู่แบบนี้แล้วก็รถบรรทุกข้างหน้าเขาขับช้านะครับก็ได้อานิสงส์จากทำถนนแล้วก็รถข้างหน้าขับช้านะครับช่วงนี้ก็ความเร็วต่ำลงมาหน่อยอยู่ประมาณ 50-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเหลือระยะทางต้องขับไปอีก99กิโลเมตรนะครับกับแบตเตอรี่ที่เหลือ 13% อุณหภูมิภายนอกตอนนี้ยังอยู่ที่28องศาพอพูดเสร็จนะครับตอนนี้ขึ้นเป็นสีแดงบอกว่าจะถึงปลายทางแบตเหลือ 0% แล้วนะครับเดี๋ยวต้องขับไปอีกสักพักถ้ามันมีลงเนินเนี่ยอาจจะช่วยได้มีช่วงหนึ่งนะครับที่ขับอยู่แล้วมันขึ้นเป็นแบบไปถึงปลายทาง 2% ตอนนั้นก็ดีใจนะแต่ตอนนี้กลับมาเหลือ 0% อีกแล้วนะครับขับเข้าเขตพังงามาแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 6% แล้วก็เหลืออีกประมาณ40กิโลเมตรก็จะถึงภูเก็ตแล้วนะครับวันนี้ถือว่าโชคดีอีกแล้วนะครับขับมาถึงจุดนี้เนี่ยฝนเพิ่งตกหยุดไปคราวก่อนก็เหมือนกันนะนึกว่าจะเจอฝนก็ไม่เจอฝนนะครับและตอนนี้ในแผนที่บอกว่าไปถึงปลายทางแบตเตอรี่จะเหลือ 1% นะครับอันนี้ก็ยังพอได้ลุ้นนะก่อนหน้านี้ที่ผมได้ถ่ายให้ดูมันลงไปเหลือ 0% ครั้งหนึ่งตอนนั้นคือเป็นการขับขึ้นเนินอยู่นะครับรถก็กินไฟเพิ่มขึ้นทำให้เขาประเมินว่าไปถึงปลายทางเนี่ยแบตจะไม่พอเราขับลงเนินมาแล้วเนี่ยตัวนี้มันก็เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 2% นะครับก่อนหน้านี้ที่เขาบอกว่าไปถึงปลายทางแบตเตอรี่จะเหลือ 1% เนี่ยผมก็เลยขับความเร็วขึ้นมาสูงหน่อยแบบ 70-80 นะครับทีเนี้ยมันบอกว่าไปถึงปลายทางจะเหลือ 0% อีกแล้วนะครับแล้วก็แบตเหลือแค่ 2% เนี่ยตอนนี้ก็เลยขับความเร็วสักประมาณ 50-60 นะครับพยายามไม่ให้เกิน 60 นะแอร์ผมยังไม่ปิดนะครับแอร์ก็ยังเปิดอยู่ตามปกติแล้วก็ตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยลงมาแล้วนะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับตอนที่ขับโมเดล 3 มามันจะ800กิโลเมตรตรงจุดนี้พอดีเลยนะครับวันนี้ก็ขับเส้นทางเดียวกันแต่ว่าคันนี้โชว์ว่า793กิโลเมตรซึ่งผมดูเทียบกับ GPS เนี่ยมันน้อยกว่า GPS นะครับน้ำหนักรวม 2,240 กิโลกรัมนะครับโมเดล 3 ที่ขับมาเนี่ย 2,080 กิโลกรัมอันนี้ก็หนักกว่ากันอยู่ประมาณ160กิโลกรัมนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 1% แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เที่ยงคืน1นาทีกำลังข้ามสะพานไปฝั่งภูเก็ตนะครับระยะทางบนหน้าจอ 797.2 กิโลเมตรเหลืออีก5กิโลเมตรสำหรับขับไปถึงสถานีชาร์จนะครับผมต้องพยายามใช้ความเร็วอยู่ประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในช่วงประมาณ10-15 กิโลเมตรสุดท้ายเนี่ยขับไม่ให้เกิน60ตอนโมเดล 3 ว่าลุ้นแล้วนะครับสำหรับขับไปซุปเปอร์ชาร์จแต่คันนี้เนี่ยลุ้นยันขับข้ามสะพานแล้วก็เดี๋ยวต้องลุ้นอีกนะครับไปให้ถึงสถานีชาร์จตอนนี้ก็ใช้เวลาไป13ชั่วโมง20นาทีนะครับออกจากวันแบงคอกมา10:40นะครับถึงจุดนี้เที่ยงคืนเนี่ยก็ประมาณ13ชั่วโมง20นาทีเดี๋ยวขับไปถึงบริเวณด่านเนี่ยใช้เวลาใกล้เคียงกันกับโมเดล 3 เลยนะครับโมเดล 3 ก็ขับไปถึงตรงด่าน13ชั่วโมง30นาทีอันนี้ก็เกือบแล้วนะครับอีกประมาณ8นาทีก็เป็น13ชั่วโมง30นาทีเท่ากันเลยแต่ว่าคันนี้มาถึงแบตเหลือ 1% นะครับโมเดล 3 ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเหลือประมาณ 3% แล้วก็ขับไปต่ออีกประมาณเกือบ30กิโลเมตรนะครับไปซุปเปอร์ชาร์จมาถึงหน้าด่านแล้วนะครับแบตยังเหลือ 1% อยู่นะตอนนี้แล้วถ้าเรากดดูระยะทางที่จะวิ่งได้เหลืออีก5กิโลเมตรนะครับแล้วก็ระยะทางที่จะต้องวิ่งไปสถานีชาร์จอีก 2.5 กิโลเมตรคิดว่าน่าจะไปถึงนะครับตอนนี้เที่ยงคืน4นาทีมาถึงภูเก็ตแล้วนะครับโมเดล Y Long Range Rear Wheel Drive พร้อมกับถุงปูนอีก240กิโลกรัมนะครับด้านหน้านี้ป้ายภูเก็ตนะครับเดี๋ยวต้อง
แวะถ่ายรูปกับป้ายนิดนึงนะโมเดล3ก็แวะถ่ายรูปกับป้ายภูเก็ตตรงนี้นะครับแบตเหลือ 1% ยังมีแวะถ่ายรูปนะอีก 2.1 กิโลเมตรนะครับแล้วก็ลองกดดูระยะทางที่จะวิ่งได้นี่เขาบอกว่าจะวิ่งได้อีก4 กิโลเมตรนะครับจุดชาร์จที่จะไปเนี่ยเป็น PA Vota นะครับอยู่ในปั๊มบางจากต้องขับไปกลับรถด้วยนะครับอย่างน้อยที่ PA เนี่ยก็มี2ตู้ชาร์จนะแล้วก็ยังมีหัว AC ด้วยนะครับเผื่อว่าหัว DC เนี่ยมันชาร์จไม่ได้ก็ยังมี AC ไว้สำรองอีกทีหนึ่งนะครับปั๊มบางจากเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเรานะครับเดี๋ยวต้องไปกลับรถก่อน600 เมตรเหลืออีก 1.2 กิโลเมตรสุดท้ายนะครับรอบนี้เนี่ยขับแบบไม่ได้ปิดแอร์เลยนะครับคราวก่อนเนี่ยผมต้องปิดแอร์ช่วงที่จะขับไปให้ถึงซุปเปอร์ชาร์จนะเรามีประสบการณ์จากคราวก่อนมานิดนึงแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังดีใจไปมากไม่ได้นะคือมันก็น่าจะมีบัฟเฟอร์แหละครับแต่ว่าเราเผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวผิดพลาดทางเทคนิคนะครับตอนนี้เนี่ยใช้ไฟไปแล้ว 77.8 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับระยะทางบนหน้าจอเหลืออีก3 กิโลเมตรเราแค่กลับรถไปอีกประมาณ600 เมตรสุดท้ายนะครับจะไปถึงปั๊มบางจากแล้ววันนี้ทำเวลาได้ดีนะครับคือมาถึงที่ด่านเนี่ยเวลาเท่ากันกับโมเดล3เลยแต่ว่าคันนี้เนี่ยแบตเหลือ 1% นะครับจริงๆตอนนี้มันน่าจะ 0% แล้ว 0% แล้วนะครับระยะตัวเลขเนี่ยเหลือ2 กิโลเมตรอย่างน้อยก็มาถึงหน้าปั๊มแล้วนะครับมันจะดับมันจะอะไรก็ไม่ได้อยู่กลางถนนนะทีนี้จุดชาร์จอยู่ไหนอยู่ทางขวาโน้นนะครับปั๊มบางจากนี่ใหญ่เลยเป็นตู้120 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็มีรถชาร์จอยู่1 คันเขาเสียบชาร์จไกลจังเราจอดช่องทางนี้นะอย่างน้อยก็มาถึงแล้วนะครับเที่ยงคืน13 นาทีใช้เวลาไปประมาณ13 ชั่วโมง33 นาทีนะครับประมาณ35 นาทีก็ได้ปัดขึ้นนะครับจอดผิดช่องซะงั้นไปจอดริมมัวแต่มองรถคันด้านข้างอยู่นะครับไม่ได้มองช่องจอดมองว่าไม่ถอยไปโดนเขาเนี่ยวันนี้นี่ผมยังไม่ได้กดใช้ออโต้พาร์คเลยนะครับถึงแล้วนะครับระยะทางรวม 802.6 กิโลเมตรใช้พลังงานไปทั้งหมด 77.9 กิโลวัตต์อเวอร์ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 97.0 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับที่เราขับมาตั้งแต่ชาร์จล่าสุด 802.6 กิโลเมตรจากวันแบงคอกมาถึงที่ภูเก็ตนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นพลังงานที่ใช้ไป 77.9 กิโลวัตต์อเวอร์ก็คือมันน่าจะใช้ได้จนถึง0อยู่ที่ 78 กิโลวัตต์อเวอร์แล้วก็เขาจะนับเฉพาะเวลาที่เราขับนะครับแต่ถ้าเวลาที่เราจอดเปิดแอร์เนี่ยตัวเลขตรงนี้มันจะไม่เพิ่มนะซึ่งวันนี้เวลาที่ผมขับมาเนี่ยช่วงจอดปั๊มจอดกินข้าวอะไรต่างๆผมก็รีบกดปิดแอร์หรือไม่ก็รีบล็อกรถนะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 97.1 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรของโมเดล3ที่ขับมาภูเก็ตค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 94 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรคันนี้จริงๆเนี่ยผมว่าขับช้ากว่าโมเดล3ด้วยนิดนึงนะครับแต่โมเดล3วันนั้นอาจจะเจอรถติดมากกว่านะเลยใช้เวลาเท่ากันนะครับวันนี้ก็มาถึงแถว13 ชั่วโมง 20-30 นาทีพอดีแล้วก็มาดูที่พลังงานตรงนี้นะครับแอปพลังงานของเขาอันนี้ก็เป็นจุดเด่นเลยนะครับที่เขามีตัวซอฟต์แวร์การคำนวณพลังงานต่างๆเนี่ยบอกเราซึ่งผมก็คอยกดดูที่จุดนี้เรื่อยๆนะครับระยะทางที่เหลือตอนนี้เนี่ยเขาคำนวณจากแบตที่จะใช้ได้ไม่รวมบัฟเฟอร์นะครับแล้วก็เอาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยตรงนี้มาคำนวณนะครับซึ่ง15 กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยเราขับความเร็วประมาณไหนถ้าเรายังคงขับให้ได้เหมือนเดิมเนี่ยมันก็จะวิ่งได้อีก3 กิโลเมตรนะครับถ้าอยากดู150
ดู 300 ก็กดดูที่ตรงนี้นะครับช่วงท้ายๆเนี่ย96โดยซ้ำไปมันจะมีขึ้นลงเนินนะครับแต่ว่า15กิโลเมตรสุดท้ายใช้ความเร็วแบบ50-60กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับจนมันลดลงมาเหลือเท่านี้ตอนนี้เริ่มชาร์จแล้วนะครับชาร์จได้ก็หายห่วงละชาร์จขึ้นมาสักอาจจะ 10-20% นะครับก็พอที่จะขับไปถึงซุปเปอร์ชาร์จได้แล้วนะแล้วก็กำลังไฟตอนนี้เริ่มที่45กิโลวัตต์นะครับตู้นี้เป็นตู้120กิโลวัตต์แล้วก็กระแสไฟแค่200แอมป์มีรถอีกคันหนึ่งชาร์จอยู่ด้วยพอดีนะครับและมาดูที่แอป GPS Tracker นะครับผมกดจับมาตั้งแต่หน้าวันแบงคอกระยะทาง GPS 805กิโลเมตรระยะทางบนหน้าจอรถ 802.6 กิโลเมตรนะครับแล้วก็เวลาเนี่ยก็คือ13ชั่วโมง33นาทีนะครับผมกดหยุดตอนขับมาถึงตรงจุดนี้ถ้านับเฉพาะเวลาขับนะครับ12ชั่วโมง39นาทีอันนี้เป็นความเร็วเฉลี่ยนะครับที่ขับรถ64กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้ารวมเวลาพักเข้าไปด้วย59กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเทียบกับที่แผนที่เขาคำนวณไว้อะตอนกดนำทางบอกว่าขับมาถึงใช้เวลาประมาณ11ชั่วโมงนะครับผมขับมาด้วยความเร็ว 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็มีลดความเร็วในช่วงขึ้นเนินช่วงท้ายๆด้วยนะครับก็ใช้เวลามากกว่าที่เขาคำนวณไว้2ชั่วโมงครึ่งนะครับคือถ้าเราขับด้วยความเร็วปกติ100-120สลับกันไปแล้วก็มีแวะพักเนี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ11-12ชั่วโมงนะครับขึ้นอยู่กับว่าพักนานขนาดไหนนะครับแต่ละจุดแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าเจอรถติดมากน้อยขนาดไหนระหว่างที่ชาร์จเนี่ยผมก็เก็บข้อมูลอยู่นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมา 30% ละก็ใช้เวลาชาร์จไป22นาทีนะครับ 30% นี้ก็พอแล้วล่ะสำหรับขับเข้าไปในภูเก็ตแล้วก็ไป Tesla Supercharger พรุ่งนี้นะครับตอนแรกคิดว่าวันนี้เนี่ยมาถึงเร็วแล้วก็รีบชาร์จสักนิดหน่อยแล้วก็เข้าที่พักนะครับแป๊บๆก็จะตีหนึ่งละนอนดึกเหมือนเดิมนะวันนี้คราวก่อนก็ประมาณนี้เลยนะครับมาถึงแล้วก็มัวแต่อยู่แถวซูเปอร์ชาร์จกว่าจะเข้าที่พักกว่าจะได้นอนก็ประมาณตีสองเท่าเดิมเลยวันนี้ออกเร็วกว่าเดิมแค่20นาทีนะครับคราวก่อนออก11โมงวันนี้ออก10โมง40นาทีจุดที่แวะแต่ละจุดเนี่ยพอรวมๆเวลาแล้วก็ใกล้เคียงกันเลยคราวก่อนนะผมพาแวะที่กาลาดคาเฟ่แค่แป๊บเดียวแต่กินข้าวมาก่อนนะครับวันนี้เนี่ยอยู่กาลาดคาเฟ่ครึ่งชั่วโมงตอนนี้ก็อารมณ์เปลี่ยนแล้วนะครับชาร์จแบตเยอะแล้วก็เสร็จสิ้นภารกิจ800กิโลเมตรแล้วนะครับขับเร็วได้แล้ว วันนี้ที่ขับมาแบบ70-80นะครับตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะครับยังไม่ได้ออกจากโรงแรมเมื่อคืนกว่าจะเข้าที่พักกว่าจะได้นอนก็เกือบตีสามนะครับก็ตื่นสายหน่อยแล้วก็เมื่อวานที่เราขับมาทั้งหมด800กิโลเมตรขับจนแบตเหลือ 0% บนหน้าจอบอกว่าใช้ไฟไปทั้งหมดประมาณเกือบ78กิโลวัตต์อเวอร์นะครับทีนี้ถ้าเราคำนวณเป็นค่าชาร์จไปชาร์จกับซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่ภูเก็ตเนี่ยหน่วยละ 7.71 บาทนะครับผมคำนวณชาร์จกับแบบรวมลอสไปเลยสัก90กิโลวัตต์อเวอร์ก็ได้ก็ประมาณ693 บาทนะครับเอา90คูณกับ 7.71 แล้วก็หารกับระยะทางที่เราขับมา800กิโลเมตรตกกิโลเมตรละ86สตางค์นะครับอันนี้ขับแบบประหยัดนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาดูอุปกรณ์ตัวหนึ่งนะครับก็คือปั๊มลมฉุกเฉินของโจวาที่เมื่อวานได้บอกไว้นะครับตัวนี้เนี่ยผมก็อยากลองดูเหมือนกันก็เลยขอทางโจวามาทดลองใช้งานดูนะครับชุดปั๊มลมนี้นะครับที่เราจะได้มาเนี่ยก็คือได้กระเป๋าใส่ของโจวานี้มาด้วยเลยนะครับตรงนี้ก็จะมีทั้งคู่มือแล้วก็มีช่องใส่บริเวณนี้อันนี้เนี่ยเอาไว้ใส่ตัวสายลมตัวนี้นะครับสายชาร์จเนี่ยรองรับกำลังไฟถึง100วัตต์ผมทดสอบชาร์จดูแล้วนะครับจากแบตหมดจนแบตเต็มเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง20นาทีนะครับก็คือผมใช้กับอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้สูงถึง100วัตต์ด้วยนะครับดูกำลังไฟที่จ่ายเข้าตัวนี้เนี่ยสูงสุด97วัตต์ก็เรียกว่าใกล้เคียงสเปคที่เขาเคลมมา100วัตต์เลยนะครับชาร์จกลับได้เร็วมากแล้วก็จะมีหัวต่างๆแถมมาให้นะครับสำหรับเติมพวกลูกบาสลูกบอลสำหรับเติมจักรยานนะครับหรือว่าจะเอาไปใช้งานอื่นๆก็มีมาให้ตัวนี้หัวสำหรับเติมลมอันนี้ก็ใช้งานสะดวกนะครับเสียบเข้าไปที่จุ๊บลมแล้วก็กดล็อกได้เลยหรือว่าจะกดเพื่อปล่อยลมยางก็ทำได้เช่นกันนะครับ
ที่สายเขาก็จะมีเขียนเตือนไว้ด้วยนะครับว่าสายมันจะร้อนมากคือผมลองสูบลมแบบสัก3 นาทีเนี่ยสายนี่ร้อนเลยนะครับอันนี้ก็มีคำเตือนไว้สำหรับสายนะครับผมได้สอบถามกับทางผู้ขายเนี่ยชุดนี้รับประกัน 2 ปีนะครับถ้าสายเสียหรือมีปัญหาเนี่ยสามารถเคลมเปลี่ยนได้เลยนะครับตัวสายเนี่ยสามารถถอดออกมาได้นะครับจะเป็นเกลียวอยู่อย่างนี้แล้วก็หมุนเข้าไปอันนี้ก็ไม่ยากเลยแล้วก็บริเวณด้านบนอันนี้เป็น USB-C นะครับเอาไว้เวลาชาร์จไฟกลับเข้ามาที่ตัวนี้ในรุ่นใหม่เนี่ยไม่สามารถใช้งานให้เป็น power bank ได้แล้วนะครับคือมันจะไม่สามารถปล่อยกระแสไฟออกจากที่ช่องนี้มาได้อันนี้ก็พอเข้าใจนะสมมุติว่าเราเอาไปใช้งานเป็น power bank บ่อยๆเนี่ยแบตเขาอาจจะเสื่อมนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยมีไฟมาให้ด้วยนะครับสามารถใช้เป็นไฟฉายหรือว่าเป็นไฟฉุกเฉินได้นะครับมันจะมีโหมดสำหรับกดให้ไฟกระพริบนะครับมาดูเมนูการใช้งานของเครื่องนี้กันนะครับวิธีเปิดกดปุ่มตรงกลางค้างไว้เมื่อเปิดขึ้นมานะครับจะอยู่ในโหมด default ก่อนเขาสามารถปั๊มลมได้แรงดันสูงสุดถึง150 psi เลยนะครับอันนี้อยู่ในโหมด default กดเพิ่มลดแรงดันที่ตรงนี้นะครับกดค้างไว้มันก็จะวิ่งลงแบบไวๆนะครับกดทีละ1ก็จะเพิ่มขึ้นทีละ1 psi สามารถเปลี่ยนหน่วยได้นะครับระหว่าง psi แล้วก็บาร์กดตรงนี้ค้างไว้จะเปลี่ยนเป็นบาร์นะครับแล้วก็กดค้างไว้เปลี่ยนเป็น psi ปุ่มด้านล่างนี้เป็นปุ่มสำหรับเปิดไฟนะครับลองกดเปิดให้ดูกดค้างไว้จะเป็นไฟกระพริบฉุกเฉินนะครับทีนี้ถ้าเรากดเปิดแค่ธรรมดานะครับให้เป็นไฟฉายเป็นแบบนี้นะครับไฟฉายเป็นไฟฉายได้เผื่อว่ายางรั่วตอนกลางคืนนะครับอันนี้ก็ยังสามารถช่วยเป็นไฟฉายส่องบริเวณล้อได้ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับปุ่มกลางถ้าเรากดลงไปเป็นการสตาร์ทให้ปั๊มลมนะครับแล้วก็ปุ่ม M ตรงนี้เนี่ยถ้าเรากดแบบไม่ได้กดค้างนะครับกดมันจะเป็นการเลือกโหมดนะครับอันนี้เป็นรูปรถยนต์เนี่ยเราสามารถเลือกแรงดันขึ้นไปได้สูงสุดที่51 psi นะครับถ้าเราต้องการสูบที่แรงดันมากกว่านี้เนี่ยต้องกดกลับไปที่โหมด default กดให้ดูก่อนอันนี้คือ default จะไม่มีรูปขึ้นตรงนี้นะครับแล้วก็นอกจากรถยนต์นะครับก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์มีรถจักรยานนะครับแล้วก็ที่เป็นรูปลูกบาสลูกบอลนะครับขีดตรงนี้เนี่ยแสดงปริมาณแบตเตอรี่นะครับมีทั้งหมด4ขีดและที่แจ้งไปก่อนหน้านี้ผมทดสอบชาร์จดูแล้วจากแบตเตอรี่หมดชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มเนี่ยใช้เวลาไม่ถึง20 นาทีถ้าใช้กับอะแดปเตอร์ที่จ่ายไฟได้ถึง100 วัตต์นะครับคราวนี้เดี๋ยวพาไปทดสอบใช้งานจริงดูครับมาลองใช้งานกันนะครับตัวหัวเนี่ยใช้สะดวกดีนะครับเราเสียบเข้าไปอย่างนี้ถ้าต้องการปล่อยลมออกกดตรงนี้นะครับก็ปล่อยลมได้เลยแล้วก็เสียบเข้าไปล็อกเนี่ยล็อกได้ไวดีนะครับบางรุ่นที่เป็นแบบหมุนเนี่ยกว่าเราจะหมุนออกมาเนี่ยลมมันก็ปล่อยออกไปในบางส่วนแล้วนะครับอันนี้เนี่ยสะดวกแล้วก็ไวดีแล้วก็มาดูที่เครื่องนะครับตอนนี้แรงดันลมยางลดลงมาเหลือ44นะครับเมื่อกี้ที่ผมปล่อยออกมาผมจะสูบจาก44ขึ้นไป46 psi ให้ดูนะครับใช้เวลาประมาณ20กว่าวินาทีนะครับก็สามารถสูบลมขึ้นไป46 psi ได้แล้วจากประมาณ44นะครับแต่ถ้าสูบแบบเยอะๆหน่อยเนี่ยจาก20ไป40ใช้เวลาประมาณสัก3นาทีกว่านะครับความดังเสียงของปั๊มลมเนี่ยจะอยู่ประมาณ80ถึง90เดซิเบลนะครับและพอเราเติมลมเสร็จเนี่ยปลดออกได้ไวนะครับลมออกไปแค่นิดเดียวพอใช้งานเสร็จนะครับเอาเก็บเข้ากระเป๋าก็เป็นแบบนี้นะครับเรียบร้อยตอนนี้มาอยู่ที่โรบินสันถลางแล้วนะครับมีซุปเปอร์ชาร์เจอร์อยู่ทั้งหมด4หัวชาร์จแล้วก็ขับมาถึงที่นี่เนี่ยแบตเหลือ 20% ผมจะชาร์จจนแบตเต็ม 100% เลยนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในรถ
ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น29 30%กำลังไฟตอนนี้อยู่ที่160กิโลวัตต์นะครับถ้าจะรับได้แบบเต็ม250กว่ากิโลวัตต์เนี่ยจะต้องเป็นช่วงประมาณ 10% แล้วก็ถ้าใช้เวลาชาร์จแบบไม่นานนะครับชาร์จถึง 80% ก็พอเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมพาขับเดินทางไกลกันอีกนะก็จะชาร์จเต็ม 100% นะครับระหว่างนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ไปกินข้าวด้านในก่อนนะครับชาร์จเสร็จเต็มร้อยแล้วเดี๋ยวพาออกเดินทางวันนี้จะขับแบบปกตินะครับเมื่อวานเราขับแบบประหยัดพลังงานดูระยะทางที่จะวิ่งได้มากที่สุดของคันนี้กันเรียบร้อยแล้วไปกินข้าวกลับมาแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่อยู่ที่ 99% ใช้เวลาชาร์จไปแล้วประมาณชั่วโมง10นาทีนะครับคือมันจะช้ามากๆในช่วง 97 ถึง 100% นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยกำลังไฟเหลือ3กิโลวัตต์ก็จะค่อนข้างช้าเลยแหละคือสำหรับแบตเตอรี่ 3% สุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นการเดินทางไกลต่างจังหวัดอยู่นะครับไม่ต้องรอชาร์จให้มันเต็ม 100% ก็ได้นะเพราะว่าแบตเตอรี่ที่เพิ่มมาประมาณ 3% เนี่ยเราขับใช้งานที่ความเร็วปกติมันก็ได้ระยะทางประมาณ10 ถึง 15 กิโลเมตรนะครับอยู่ประมาณนั้นแบตเตอรี่เต็ม 100% ระยะทาง EPA บนหน้าจอจะอยู่ประมาณ577 ถึง 578 กิโลเมตรนะครับถ้าเป็นโมเดล 3 Long Range Rear Wheel Drive อยู่ที่621 กิโลเมตรต่างกันอยู่43 กิโลเมตรนะครับ EPA เนี่ยมันจะเป็นมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันกับการขับใช้งานจริงนะก็เรียกว่าถ้าเราขับอยู่ความเร็วประมาณ120นะครับเฉลี่ยกันไปเนี่ยระยะทางที่วิ่งได้ก็จะใกล้เคียงกับตัวเลขที่โชว์บนหน้าจอของ Tesla นี้นะครับถ้าเทียบ EPA ด้วยกันเนี่ยต่างกันอยู่ประมาณ43 กิโลเมตรกับโมเดล 3 Long Range Rear Wheel Drive นะครับออกเดินทางไปหาดใหญ่กันครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับแล้วก็รถในภูเก็ตเนี่ยก็ค่อนข้างติดเหมือนกันช่วงที่ผมขับจากโรงแรมมาโรบินสันนี้ก็เจอรถติดไป20นาทีได้นะครับระยะทางไม่ถึง10กิโลเมตรนี่ขับออกมาจากโรบินสันได้10นาทีแล้วนะครับเพิ่งมาได้3กิโลเมตรเองนี่นะครับเราจะเจอรถติดอยู่ในช่วงนี้ช่วงใกล้ๆในเมืองนะครับแล้วก็ค่อยพ้นรถติดออกไปส่วนหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงบ่ายวันศุกร์ด้วยนะครับแล้วก็ทางภูเก็ตเองเนี่ยตอนนี้ก็เป็นช่วงไฮซีซั่นโรงแรมเนี่ยเต็มแทบจะหมดทุกที่เลยนะครับเมื่อคืนผมก็ถามโรงแรมว่าทำไมหลายที่เนี่ยโรงแรมเต็มเลยนะครับลืมไปว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นไฮซีซั่นของทางภูเก็ตนะครับเส้นทางที่จะขับไปนะครับก็จะขับเลาะทางพังงาไปเรื่อยๆก่อนที่จะมืดเนี่ยก็น่าจะได้ชมวิวระหว่างทางไปด้วยนะครับไปทางนี้ผ่านกระบี่นะครับแล้วก็ไปผ่านที่ตรังน่าจะเป็นบริเวณเลี่ยงเมืองผมยังไม่เคยขับเส้นทางนี้เลยนะครับวันนี้ก็จะขับไปทางนี้เคยขับแต่เส้นกรุงเทพลงหาดใหญ่แล้วก็ไปที่เบตงนะครับแต่ว่าเส้นทางเลาะไปทางกระบี่ทางตรังเนี่ยยังไม่เคยไปเลยนะครับขับออกมาถึงสะพานสารสินแล้วนะครับจาก Tesla Supercharger ที่โรบินสันถลางเนี่ยมาถึงจุดนี้ระยะทาง30กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 6% นะครับ 1% ก็ขับได้ประมาณ5กิโลเมตรขับทั้งรถติดแล้วก็ขับความเร็วอยู่ประมาณ60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเมื่อวานตอนที่ขับมาถึงจุดนี้นะครับแบตเตอรี่เหลือ 1% เมื่อคืนเนี่ยก็เจอฝนตอนที่ขับกลับที่พักนะครับวันนี้ก็เจอฝนระหว่างทางภาคใต้เนี่ยมีฝนแทบจะตลอดทั้งปีนะครับข้อดีก็คือวิวข้างทางต้นไม้เนี่ยจะเขียวสวยแบบนี้แทบตลอดทั้งปีเลยส่วนทางภาคเหนือนะครับช่วงเดือนกุมภามีนาเนี่ยพวกใบไม้ต้นไม้ก็เริ่มแห้งเริ่มกลายเป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับเริ่มดูแห้งๆหน่อยละแต่ถ้าขับลงมาภาคใต้นะครับวิวข้างทางก็จะเขียวสวยงามแบบนี้นะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 86% กับระยะทางที่ขับมา69กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 147.6 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับเส้นทางมันจะเป็นโค้งไปมาขับขึ้นเนินลงเนินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับความเร็วก็อยู่ประมาณ80-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อนหน้านี้เนี่ยก็เจอฝนตกตอนนี้แดดออกแล้วนะครับแล้วก็วิวสองข้างทางสวยๆด้านหน้านะครับมีภูเขาให้ดูด้วยวิวตลอด2ข้างทางนะครับก็จะเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆเลยนะคือผมชอบวิวทางใต้ตรงที่ว่าไม่ว่าจะมาเดือนไหนเนี่ยต้นไม้ก็จะ
เขียวประมาณนี้ตลอดเลยนะครับเส้นทางที่ขับเนี่ยก็จะเป็นโค้งไปมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีขึ้นลงเนินความเร็วที่ใช้เนี่ยก็จะอยู่ในช่วง120กิโลเมตรต่อชั่วโมงและตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% กับระยะทางที่ขับมา100กิโลเมตรพอดีเลยนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่145.9 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรก็แบต 1% ขับได้ประมาณ5กิโลเมตรนะครับสำหรับการขับใช้งานที่ความเร็ว120กับเส้นทางแบบนี้พอขับเส้นทางที่เป็นเนินสลับขึ้นลงแบบนี้นะครับผมจะเปลี่ยน One Pedal Drive เนี่ยให้อยู่ที่โหมด Standard ก็คือจะรีเจนแรงขึ้นนะครับเวลาที่เราลงเนินเนี่ยยกเท้าออกจากคันเร่งเขาก็ชะลอความเร็วให้เราได้ดียิ่งขึ้นแต่ถ้าเป็นช่วงขับทางตรงยาวๆเนี่ยผมจะเลือกเป็นแบบ Reduce นะครับ Reduce เนี่ยรถจะไหลไปได้มากขึ้นกว่าก็คือรีเจนเบากว่าแต่ถ้าเป็นเส้นทางแบบนี้นะครับขึ้นลงเขาเลือกเป็นแบบ Standard ที่รีเจนหนักๆไว้ได้เลยนะครับขับมาถึงที่กระบี่แล้วนะครับระยะทาง146กิโลเมตรเมื่อกี้เพิ่งขับผ่านเซ็นทรัลกระบี่มานะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 71% กับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน143 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับขับมาใช้เวลาไปประมาณ2ชั่วโมงครึ่งแล้วก็เหลือระยะทางที่ต้องขับไปอีก273กิโลเมตรตอนที่ผมจะขับออกจากซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่ภูเก็ตนะครับตอนนั้นน่ะในแผนที่บอกว่าไปถึงปลายทางแบตจะเหลือ 44% แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ 22% แล้วนะครับส่วนหนึ่งก็คือเขาใช้ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานจากที่ขับเมื่อคืนนี้นะครับมาคำนวณร่วมด้วยเลยประเมินไว้ว่าจะเหลือเยอะแต่ทีนี้วันนี้เราขับใช้ความเร็วสูงนะครับ120เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทางขึ้นเขาขึ้นเนินลงเนินมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็คือประเมินใหม่แล้วว่าจะไปถึงปลายทางแบตเหลือ 22% นะครับ15กิโลเมตรที่ผ่านมาค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน102วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรส่วน150กิโลเมตรที่ผ่านมาก็คือจากภูเก็ตมาถึงกระบี่เนี่ยครับอยู่ที่143วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับที่ผมแจ้งไปตอนต้นใช้ไฟไปทั้งหมด 20.9 วัตต์อเวอร์นะครับตอนนี้ขับเข้ามาเขตของจังหวัดตรังแล้วนะครับขับมาแล้ว217กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 58% แล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่142วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรเดี๋ยวผมจะพาเลี้ยวไปหาดปากเมงนะครับอยู่ใกล้ๆหาดเจ้าไหมแต่ว่าถ้าขับไปหาดเจ้าไหมอาจจะใช้เวลาเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ค่อยขับจากจุดนั้นไปหาดใหญ่นะครับก็จะใช้เวลาเพิ่มประมาณ20นาทีในการขับไปเส้นนี้นะครับแล้วก็ขับไปหาดใหญ่นะครับซึ่ง20นาทีที่เพิ่มเนี่ยเป็นแค่เวลาที่ใช้ในการขับรถไปนะครับยังไม่รวมเวลาที่เราจะแวะอยู่บริเวณจุดนั้นอีกนิดหน่อยพอดีว่าเส้นทางนี้เนี่ยผมยังไม่เคยมานะครับก็จะแวะไปแถวชายหาดสักนิดนึงนะแล้วก็เวลาที่ไปถึงเนี่ยประมาณ6:25 นาทีนะครับก็น่าจะเริ่มมืดแล้วตอนนี้5:58 นาทีนะครับแล้วก็จากเดิมที่บอกว่าไปถึงหาดใหญ่แบตเตอรี่จะเหลือ 22% พอเราเพิ่มจุดแวะเนี่ยไปนี่ก่อนนะครับตอนนี้เขาก็จะบอกว่าไปถึงที่ปลายทางเนี่ยแบตเตอรี่จะเหลือ 17% นะครับมาถึงหาดปากเมงแล้วนะครับขับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 52% กับระยะทาง248กิโลเมตรจากภูเก็ตนะครับวิวกำลังสวยเลยด้านหน้าทีนี้ขับไปทางไหนได้บ้างเนี่ยตรงจุดเมื่อกี้มันเป็นวงเวียนพอดีนะครับผมก็เลี้ยวมาทางซ้ายนะขวามือนี่ก็เป็นชายหาดนะครับแล้วก็มีร้านอาหารรวมถึงด้านซ้ายมือด้วยเดี๋ยวผมพาขับไปด้านหน้าสักนิดนึงนะครับแล้วก็วนกลับมามีบริเวณที่โล่งๆบ้างหรือเปล่ามีแบบร้านอาหารเรียงกันเลยนะครับแล้วก็มีบางจุดที่โล่งๆนะครับด้านขวามือตอนนี้วิวกำลังสวยเลยนะครับมาได้เวลาดวงอาทิตย์ตกพอดีเลยนี่แถวนี้ก็น่าพักเหมือนกันนะเนี่ย
แล้วก็ผมมีที่นอนเตรียมมาด้านท้ายรถด้วยนะครับ จริงๆนี่จอดนอนแถวนี้ก็ยังได้เลยนะวิวสวยนะครับแล้วก็ถ้าขับไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะไปหาดเจ้าใหม่นะแต่ตอนนี้6:30แล้วนะครับอีกสักแป๊บเนี่ยเดี๋ยวก็คงมืดแล้วไปเกาะลิบงนี้อีก26กิโลเมตรแล้วก็เดี๋ยวหาจุดกลับรถดีกว่าตอนนี้กลับรถมาแล้วนะครับในกล้องเนี่ยน่าจะพอเห็นวิวทางด้านซ้ายบ้างอยู่นะวิวทะเลแล้วก็ภูเขาสวยๆนะครับจอดรถไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็รีบพามาดูวิวก่อนเนี่ยเมื่อกี้ดวงอาทิตย์ยังเห็นเต็มดวงอยู่เลยนะครับแป๊บเดียวเนี่ยลงไปเกินครึ่งแล้วได้มาริมทะเลแล้วนะครับไปภูเก็ตเนี่ยก็แค่ขับรถผ่านช่วงที่จะขับออกจากภูเก็ตเกือบจะไม่ได้แวะมาทะเลแล้วนะครับลงมาภูเก็ตมากระบี่แล้วก็ตรังได้มาที่ตรังนะครับวิวสวยเลยนะครับแล้วก็บรรยากาศดีทางนี้เนี่ยจะมีแบบเก้าอี้กับร้านอาหารเยอะหน่อยนี่ถ้าไม่ติดว่าผมจะขับไปซูเปอร์ชาร์จที่หาดใหญ่เนี่ยอาจจะพักที่นี่เลยนะครับน่าพักนะผมก็ยังไม่ได้จองที่พักไว้นะครับเดี๋ยวไปใกล้ๆถึงแล้วค่อยจองอุตส่าห์เตรียมที่นอนมาไว้แคมป์แต่ก็คงไม่ได้แคมป์ดูวิวก่อนเดี๋ยวมืดแล้วก็ค่อยขับไปต่อนะครับยังไงก็ไปถึงกลางคืนอยู่แล้วจากเดิมเนี่ยจะไปถึงเกือบ3 ทุ่มเดี๋ยวเราไปถึง4 ทุ่มก็ได้ถึงเร็วกว่าเมื่อวานนี้อยู่นะครับเดี๋ยวลองขับไปดูทางนู้นนะครับว่าทางนู้นเนี่ยมีอะไรบ้างน่าจะคล้ายๆกันหรือเปล่าไม่แน่ใจมันจะมีที่เป็นร้านอาหารอยู่แค่ไฟที่เราเห็นนะครับกับที่เมื่อกี้ผมขับไปทางด้านนู้นที่เหลือน่าจะเป็นเหมือนตรงที่ขับเลยไปแล้วครับมันเป็นเหมือนคอนกรีตที่ทำกั้นไว้ขับไปดูทางด้านนู้นกันต่อนะครับเมื่อกี้พอเราขับมาแล้วเราเลี้ยวซ้ายมาเดี๋ยวไปดูทางด้านขวาบ้างตรงนี้เขาก็จัดไฟไว้สวยนะร้านอาหารริมทะเลนะครับและในแผนที่นะครับก็บอกว่าไปถึงหาดใหญ่เนี่ยแบตจะเหลือ 14% นะครับตอนแรกบอกว่า17แล้วเดี๋ยวถ้าขับจริงเนี่ยขับเร็วขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตก็ลดลงนะครับเดี๋ยวต้องดูจากเส้นทางอีกทีหนึ่งขับมาถึงบริเวณแยกแล้วนะครับแล้วก็ลองขับไปทางด้านนี้ดูมืดเลยนะทางนี้อ๋อเป็นจุดที่แบบรถทางนี้จะเป็นจุดที่รถเข้าไปจอดได้นะครับบางจุดตอนแรกก็ไม่ได้วางแผนไว้ด้วยนะครับว่าจะแวะมาที่นี่พอขับมาเนี่ยแล้วผมดูขับมาเริ่มใกล้ทะเลก็เลยหาจุดที่พอจะแวะได้นะครับเลยตัดสินใจเลี้ยวมาทางนี้ทางลงนี่มันก็ลึกอยู่นะครับถ้าเป็นรถกระบะเนี่ยลงไปได้แบบไม่น่าห่วงนะถ้ารถเก๋งต้องหาจุดที่มันไม่ได้เป็นสเต็ปแบบลึกๆนะครับถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี่ยผมว่าบริเวณนี้น่าจะบรรยากาศดีเลยนะครับต้นไม้สูงแล้วก็เป็นริมทะเลอีก17 นาทีก็จะ 19:00 แล้วนะครับขับออกจากหาดปากเมงแล้วนะครับเดี๋ยวเราต้องขับไปอีก191กิโลเมตรไปถึงซูเปอร์ชาร์จที่หาดใหญ่น่าจะไปถึงสักประมาณเกือบ4 ทุ่มนะตอนนี้ผมยังไม่ได้แวะกินข้าวเลยนะครับเดี๋ยวอาจจะไปแวะกินข้าวคือเขาบอกว่าจะไปถึง3:40ตอนนี้ขับอยู่บริเวณถนนเลี่ยงเมืองจังหวัดตรังนะครับขับมาได้300กิโลเมตรพอดีแบตเตอรี่เหลืออยู่ 43% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่140วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับแล้วก็เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่จะถึงหาดใหญ่เพิ่มขึ้นมาเป็น 16% แล้วนะครับจากตอนที่ขับออกจากหาดปากเมงเนี่ยบอกว่าจะเหลือประมาณ 13-14% นะครับพอขับมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์แบตก็เพิ่มขึ้นเพราะว่าช่วงที่เราขับออกจากหาดปากเมงเนี่ยมาถึงใกล้
ตัวเมืองตรังนะครับมันเป็นช่วงทำถนนนะก็ขับความเร็วสูงไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าผมเทียบการขับวันนี้กับเมื่อวานนะครับเมื่อวานเนี่ยเราใช้ความเร็วช่วงกลางคืนนะประมาณไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็หลังๆเนี่ย60-70คือพอเราขับความเร็วแถว60-70อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยมุมมองที่เรามองไปเนี่ยเราสามารถมองได้กว้างขึ้นนะครับมันรู้สึกปลอดภัยกว่าเวลาขับถนนแบบนี้ตอนกลางคืนแต่อย่างเช่นเมื่อกี้เนี่ยผมขับความเร็ว90 100คือเราจะต้องเพ่งไปด้านหน้าแล้วมุมมองมันจะแคบขึ้นนะครับถ้าเทียบกันเนี่ยขับความเร็วช้าลงเนี่ยมันอาจจะถึงปลายทางได้ช้าแต่รู้สึกว่าปลอดภัยกว่านะครับถ้าเป็นขับกลางคืนต่างจังหวัดแบบนี้ก่อนหน้านี้ผมเพิ่งพูดไปนะครับว่าขับเส้นทางแบบนี้เนี่ยช่วงกลางคืนพอความเร็วสูงเนี่ยมันรู้สึกว่าต้องคอยระมัดระวังมากขึ้นนะครับเมื่อกี้ช่วงเกาะกลางเนี่ยมีแมววิ่งลงมาแล้วแบบผมก็เบรกนะแล้วก็จะพยายามหลบแล้วแมวมันก็วิ่งตัดสินใจไม่ได้มันจะไปซ้ายไปขวาคือเพิ่งพูดจบไปยังไม่นานเนี่ยเจอเหตุการณ์ที่เพิ่งพูดไปเลยนะครับถ้าเป็นช่วงความเร็วไม่เกิน80เนี่ยเรายังพอชะลอความเร็วลงได้ทันเมื่อกี้ก็เกือบจะไม่ทันนะครับขับมาประมาณ100-110เนี่ยแล้วพออยู่ไกลๆแมวก็ตัวเล็กๆนะครับตอนนี้เข้าเขตพัทลุงแล้วนะครับแล้วก็เป็นการขึ้นลงเขานะครับมีป้ายบอกทางชัน 8% ขับบริเวณนี้นี่คล้ายๆขับผ่านแถวๆดอยขุนตาลเลยนะครับทางค่อนข้างชันเหมือนกันตอนนี้กำลังลงนะครับเมื่อกี้ขับขึ้นมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยครับตรงนี้ป้ายก็ยังบอกว่าลงชัน 8% นะครับมีป้ายบอก2รอบแล้วตั้ง One Pedal Drive แบบรีเจนหนักไว้นะครับอันนี้ก็สะดวกดียกเท้าออกจากคันเร่งเบาๆเนี่ยรถก็ชะลอความเร็วให้นะครับป้ายยินดีต้อนรับสู่จังหวัดพัทลุงตอนขึ้นน่ะไม่ได้รู้สึกว่าขึ้นทางชันมาแบบไกลนะครับแต่พอตอนลงเนี่ยนี่ป้ายที่5แล้วมั้งครับลงทางชัน 8% ลงไปเรื่อยๆเลยนะเดี๋ยวขับไปถึงที่หาดใหญ่แล้วดูกราฟความชันนะครับมันน่าจะต้องมีแบบจุดหนึ่งที่แบบลงมาเรื่อยๆเนี่ยขับเข้ามาที่ถนนเพชรเกษมแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 32% อีก86กิโลเมตรจะถึงที่หาดใหญ่นะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้361กิโลเมตรใช้พลังงานไปแล้ว 50.6 กิโลวัตต์อเวอร์ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 139.8 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับมาถึงที่หาดใหญ่แล้วนะครับซุปเปอร์ชาร์เจอร์เนี่ยอยู่ตรงร้านชอเชอร์นะครับเกือบจะมองไม่เห็นนะคือป้ายของร้านเนี่ยก็ไม่ได้เปิดไฟนะครับแล้วก็บริเวณทางเข้าเนี่ยต้นไม้บังบริเวณซุปเปอร์ชาร์เจอร์อยู่ผมเลยมองไม่เห็นนะเมื่อกี้จะเลี้ยวเข้าก็นึกว่าจะเลี้ยวผิดนะครับมากลางคืนนี่ตรงนี้ก็ดูเปลี่ยวๆอยู่นะครับคือร้านชอเชอร์ที่เป็นร้านอาหารเนี่ยเขาเปิดถึง3 ทุ่มนะใช้ระบบช่วยจอดสักหน่อยนะครับอันนี้จะอยู่ใน EAP นะครับร้านเขาเปิด11 โมงถึง3 ทุ่มนะครับนี่เรามาถึง3 ทุ่ม 40 นาทีแล้วก็แบตเหลืออยู่ 17% นะครับสุดท้ายก็เหลือเท่ากับตอนนั้นที่เขาประเมินเลยตอนที่จะเลี้ยวไป
หาดปากเมงนะครับสรุปว่าแบตเหลือ 16% นะครับเมื่อกี้เหลืออยู่ 17%ระยะทางที่เราขับมาจากภูเก็ตวันนี้ 447.3 กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 61.7 กิโลวัตต์อเวอร์และค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 138 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับช่วงที่ขับออกมาถนนเพชรเกษมแล้วเนี่ยขนาดว่าใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับค่าเฉลี่ยก็ลดลงมาเรื่อยๆแต่ช่วงที่ขับจากภูเก็ตไปกระบี่ไปตรังนะครับช่วงนั้นมันเป็นทางขึ้นลงเนินเนี่ยถึงแม้บางช่วงจะใช้ความเร็ว120แต่ส่วนใหญ่มันเป็นทางโค้งทำให้ความเร็วเนี่ยไม่ค่อยจะได้อยู่120ช่วงนั้นยังกินไฟมากกว่าจุดนี้อีกนะครับตอนนั้นตัวเลขขึ้นไป145 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็แบตเตอรี่ที่เหลือ 16% นี้นะครับถ้าผมคำนวณเทียบกับระยะทางที่เราวิ่งมา447 กิโลเมตรหารกับแบตเตอรี่ 84% เนี่ยเท่ากับ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ 5.3 กิโลเมตรแล้วก็เอา16นะครับคูณกับ 5.3 เนี่ยมันจะได้ประมาณ 84แล้วก็เอา 84นะครับมารวมกับ 447จะได้เท่ากับ 531 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับถ้าเรายังขับเหมือนเดิมแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้ระยะทางรวม531 กิโลเมตรซึ่งตัวเลขเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกับระยะ EPA ที่เขาบอกตอนเราชาร์จเต็ม 100% เลยนะครับอันนั้นขึ้นอยู่ประมาณ578 กิโลเมตรต่างกันไม่เยอะเลยนะครับนี่ขนาดว่าเราขับเส้นทางที่เป็นขึ้นลงเขาแล้วก็ใช้ความเร็วสูงมาด้วยนะครับแล้วก็เราบรรทุกน้ำหนักมาด้วยอีก240 กิโลกรัมนะครับถ้าไม่ได้บรรทุกน้ำหนักเนี่ยผมว่าก็น่าจะใกล้เคียง EPA มากกว่านี้อีกสรุปนะครับผมว่าระยะทางสำหรับคันนี้เนี่ยขับใช้งานที่ความเร็ว120ทำตัวเลข500 กิโลเมตรได้แบบสบายๆเลยนะครับและถ้าเราขับแถวๆ90 101 110เนี่ยผมว่า600 กิโลเมตรก็ไม่ยากเลยนะครับเมื่อวานนี้ขับแบบประหยัดสามารถทำตัวเลขสูงสุดได้ถึง800 กิโลเมตรเลยทีเดียวแล้วก็เดี๋ยวผมเสียบชาร์จแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ขับกลับเข้าที่พักพรุ่งนี้ก็เดินทางจากหาดใหญ่กับกรุงเทพนะครับผมลืมให้ดูในแอปนี้ไปนะครับบันทึกระยะทางมาตั้งแต่ภูเก็ตนะออกเดินทางประมาณบ่าย 2:21 นาทีนะครับใช้เวลาไปทั้งหมด7 ชั่วโมง 19 นาทีอันนี้รวมเวลาที่เราจอดพักรวมเวลาที่ไปเดินบริเวณชายหาดด้วยนะครับแต่ถ้าเฉพาะเวลาขับ6 ชั่วโมง 36 นาทีความเร็วเฉลี่ย68 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับอันนี้เฉพาะเวลาขับถ้ารวมเวลาพักเข้าไปด้วยก็61 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ดูกราฟความเร็วที่ใช้นะครับขึ้นไปใกล้ๆ120เป็นหลักเลยนะครับเนี่ยช่วงท้ายก็ขึ้นมาแถวๆ120แล้วก็ไปดูที่กราฟตัวนี้นะครับที่ผมจะให้ดูตัวนี้นะครับความชันเนี่ยออกจากภูเก็ตนะครับก็ขับมาทางกระบี่มีขึ้นชันไปเรื่อยๆแล้วก็เป็นแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็พอเข้าพัทลุงนะครับมันจะมีเขาสูงๆอยู่ลูกนึงนะครับเนี่ยตรงนี้ขึ้นไปพุ่งขึ้นไปเลยแต่ตอนที่ขึ้นเนี่ยผมไม่ค่อยรู้สึกว่ามันขึ้นไปเยอะขนาดนั้นนะครับมีตอนที่ขับลงที่ผมถ่ายให้ดูระหว่างขับลงเนี่ยที่มีป้ายเตือนแบบว่าลงทางชัน 8% ลงเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเนื่องมาเลยนะครับตรงนี้วันนี้ได้ชาร์จกับซูเปอร์ชาร์เจอร์ก็จะแรงสักหน่อยนะครับตอนนี้กำลังไฟขึ้นมาที่227-228 กิโลวัตต์เริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 16% นะครับเดี๋ยวเราชาร์จแค่แป๊บเดียวเนี่ยผมว่า 10-15 นาทีนี่ขึ้นไปเยอะเลยนะครับเมื่อวานตอนที่ไปชาร์จกับ PEA Vota เราได้แค่ 60-70 กิโลวัตต์ต่างกันประมาณ4เท่าเลยนะครับความแรงช่วงแบตเตอรี่เหลือน้อยๆแบบนี้ถ่ายให้ดูบริเวณทางเข้านะครับพอร้านปิดแล้วเนี่ยแม้แต่ป้ายร้านก็ไม่มีไฟติดนะครับแล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์อะไรที่เป็นบอกว่ามีซุปเปอร์ชาร์จเลยนะตอนที่ผมจะเลี้ยวเข้ามานี่ก็ไม่เห็นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาดูอีกทีนะครับช่วงที่จะมาชาร์จก่อนกลับกรุงเทพแล้วก็ที่ติดกันเนี่ยเป็นฮาร์ดแวร์เฮาส์นะครับอยู่ติดกันเลยเขาก็ปิดแล้วมันก็เลยมืดแล้วก็บริเวณรอบๆนะครับเนี่ยถ่ายให้ดูรอบๆถ้ามาช่วงกลางคืนแบบนี้นี่แค่3 ทุ่มเองนะครับมาชาร์จนี่รู้สึกว่าเปรี่ยวนะยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงแล้วจะขับมาชาร์จช่วงกลางคืนนะครับหรือผู้ชายก็เถอะมาคนเดียวแบบนี้เนี่ยก็มีเสียวๆบ้างเหมือนกันนะครับที่นี่ป้าย Tesla นี่ตัวเล็กหน่อยนะครับ
เสียดายว่าที่นี่ไม่มี AC ชาร์จนะครับสมมุติว่าเราจะชาร์จฟรีแล้วก็ขับยาวๆกลับไปเนี่ยชาร์จจากนี่แล้วก็ไปชาร์จที่ชุมพรเนี่ยมี AC ชาร์จใช้เวลาชาร์จมาประมาณ10นาทีนะครับแบตเตอรี่จาก16เพิ่มขึ้นมาเป็น 46% ได้มา 30% แล้วนะครับเดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนนะครับวันนี้แล้วก็ขับเข้าที่พักเมื่อวานเนี่ยเราชาร์จประมาณ22นาทีนะครับถึงจะได้แบตมาประมาณ 30% วันนี้เนี่ยได้ชาร์จกับซูเปอร์ชาร์เจอร์ก็จะแรงนะครับช่วงแบตต่ำๆจนถึงประมาณ 60-80% สำหรับเส้นทางใต้นะครับที่ผมได้บอกไปแล้วเนี่ยเราสามารถใช้งานซูเปอร์ชาร์จได้ตลอดทางเลยนะครับตั้งแต่หาดใหญ่จนถึงกรุงเทพเนี่ยมีตลอดทางนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูนะครับเราจะต้องแวะชาร์จที่ไหนบ้างเนี่ยมีนครศรีธรรมราชนะครับตรงนี้สุราษฎร์ธานีแล้วก็ชุมพรนะครับที่ชุมพรเสร็จแล้วมีหัวหินมีเพชรบุรีนะครับขับเข้ากรุงเทพได้สบายๆเลยตอนนี้เกือบ11โมงแล้วนะครับเรากลับมาอยู่ที่ร้านชอเชอร์เมื่อคืนเนี่ยผมพามาชาร์จช่วง3 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วก็ให้ดูบรรยากาศช่วงกลางวันบ้างครับคนละอารมณ์กับเมื่อคืนนี้เลยนะครับขับมากลางคืนแบบมืดๆถ้าไม่ได้ใช้ Tesla อยู่แล้วเราจะไม่รู้เลยนะครับว่าด้านในนี้เนี่ยมันมี Tesla Supercharger อยู่เพราะว่าต้นไม้มันบังนะครับขับมานี่มองไม่เห็นเลยแต่ถ้าใช้ Tesla แล้วเรากดนำทางด้วยแผนที่ของตัวรถเนี่ยถึงจะรู้ว่ามีจุดชาร์จของ Tesla อยู่ด้านในนี้นะครับแล้วก็บริเวณร้านนะครับเทียบกับบรรยากาศเมื่อคืนเนี่ยคนละเรื่องกันเลยสำหรับร้านอาหารเนี่ยเขาเปิด11โมงนะครับอีกประมาณ5นาทีก็เปิดละช่วงเช้าเนี่ยผมก็แวะไปกินข้าวนะครับกินไก่ทอดหาดใหญ่แถวสนามบินมาเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้แวะมาชาร์จแบตนะครับจากแบตเตอรี่ 40% เดี๋ยวชาร์จขึ้นไปให้เต็ม 100% เพื่อที่จะขับให้ดูว่าเราขับจากหาดใหญ่เนี่ยกลับกรุงเทพจะต้องมีแวะชาร์จช่วงไหนบ้างนะครับแล้วก็ให้ดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ที่ใช้ไปขากลับก็จะขับใช้งานด้วยความเร็วตามปกติเลยนะครับ100-120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงผมเริ่มชาร์จมาจาก10 โมง 42 นาทีนะครับตอนนี้เนี่ยชาร์จมาแล้ว14 นาทีแบตเพิ่มขึ้นมา 30% แล้วก็กำลังไฟเนี่ยเหลือ69 กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวมันจะค่อยๆช้าลงละคือถ้าเราทำเวลาเนี่ยเราชาร์จแค่ 80% ก็พอนะครับแล้วจากตอนนี้นะครับ70ไปถึง 100% มันอีกแค่ 30% แต่ใช้เวลามากถึง30 นาทีแล้วก็ชาร์จจริงๆเนี่ยมันจะนานกว่านี้ในช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับวันนี้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่เราชาร์จจาก 40-100% เมื่อวาน 20-100% เนี่ยใช้เวลาประมาณชั่วโมง10 นาทีเลยนะครับไปชาร์จช่วงท้ายและเดี๋ยววันนี้ผมพาดูอุปกรณ์เสริมของโจว่าเพิ่มเติมนะครับยังมีตัวนี้นะครับที่เป็นอุปกรณ์สำหรับติดพวกมือถือตรงนี้มันจะเป็นแม่เหล็กนะครับสำหรับใช้กับพวกโทรศัพท์ที่ด้านหลังเราเป็น MagSafe เสียบแล้วก็เอามาแปะตรงนี้แล้วก็ชาร์จได้เลยเมื่อวานที่ใช้งานมาเนี่ยก็ถือว่าสะดวกดีนะครับแล้วก็เขามีตัวพัดลมไว้ระบายความร้อนเดี๋ยวผมจะถ่ายผ่านกล้องจับความร้อนให้ดูคือผมลองกดสวิตช์ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีสวิตช์อยู่นะครับเอาไว้เร่งความเย็นมันจะเขียนว่าเทอร์โบที่ตำแหน่งตรงนี้พอกดเป็นเทอร์โบอ่ะแล้วบริเวณนี้มันเย็นนะครับผมรู้สึกว่าพอเขาระบายความร้อนให้มันเย็นมันทำให้การชาร์จไวเลสเนี่ยทำได้ดีขึ้นถ้าใครเคยใช้งานพวกไวเลสชาร์จจะสังเกตว่าถ้าเอามือมาจับดูเนี่ยมันจะอุ่นๆร้อนๆแล้วก็ถ้ามันเริ่มร้อนเนี่ยบางทีโทรศัพท์ก็จะหยุดการชาร์จไว้ก่อนนะครับยิ่งเวลาอยู่ตำแหน่งแบบนี้นะแต่พอมีตัวพัดลมระบายความร้อนเนี่ยอันนี้โอเคเลยนะครับแล้วก็จะมีสาย USB-C ต่อตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปเสียบกับช่อง USB-C ของรถเรานะครับผมก็เอาอ้อมไปทางด้านหลังแล้วก็อ้อมไปเสียบที่พอร์ตทางด้านหลังทางนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูนะครับนี่ติดไว้ตรงนี้ก็สะดวกดีนะครับวางไปก็ชาร์จแล้วหรือว่าเราจะขยับขึ้นมาข้างบนหน่อยนะเอาขึ้นมาทางข้างบนเนี่ยไว้ตรงนี้นะครับก็สามารถหมุนให้เป็นแนวนอนได้นะหรืออย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยให้จอมันนอนอยู่บริเวณอย่างนี้มีรูปขึ้นมาด้วยนะตัวแบรนด์โจว่าเนี่ยเป็นแบรนด์จากไต้หวันเลยนะครับก็ผลิตมาจากที่ไต้หวันด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะพาดูม่านบังแดดหลังคานะครับ
ตอนนี้เนี่ยผมเอาติดไว้ด้านหลังแล้ว1ชิ้นแต่ว่าชิ้นหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมลองดูนะผมจะขยับขากล้องมาชิดด้านหน้าแล้วก็ลองติดตัวม่านนั้นว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับสำหรับหลังคานะครับถ้าเราขับใช้งานต่างจังหวัดเนี่ยมันมีลมช่วยระบายความร้อนมันอาจจะไม่ได้ร้อนมากเหมือนช่วงขับในเมืองนะครับที่ผมจะบอกในหลายๆคลิปแต่ว่าถ้าเราขับใช้งานในเมืองรถติดขับช้าๆมันไม่มีลมมาช่วยระบายความร้อนบริเวณหลังคาก็จะแผ่ความร้อนลงมานะครับหรือว่าถ้าขับกลางวันบางทีแดดแรงๆเนี่ยสำหรับผู้โดยสารด้านหลังอาจจะรู้สึกว่ามันจ้าเกินไปก็ใช้ม่านตัวนี้ช่วยแล้วก็เดี๋ยวพอขับรถไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองวัดอุณหภูมิเทียบกันให้ดูว่าบริเวณด้านล่างเนี่ยที่มีม่านกับจุดที่ไม่มีม่านนะครับอุณหภูมิจะต่างกันอยู่เท่าไหร่มาดูที่ชุดม่านบังแดดนะครับว่าได้อะไรมาบ้างคือเขาจะมีตัวถุงใส่ตัวนี้ให้มานะครับเวลาที่เราพับเก็บไว้แล้วเนี่ยมันสามารถเก็บไว้ในนี้ได้เลยก็สะดวกนะครับยิ่งโมเดล Y เนี่ยที่เก็บของเยอะมากเลยพอเราพับเก็บใส่ซองไว้แล้วจะเอาไปเก็บด้านล่างนี้ก็ได้นะครับหรือด้านใต้ตรงนี้เองก็สามารถเอาตัวนี้เก็บเข้าไปได้ถ้าเราไม่อยากให้มันวางขวางอยู่บริเวณในรถนะครับเขาให้ม่านตัวนี้มา2ชิ้นนะครับมันจะมีชิ้นด้านหน้าแล้วก็ชิ้นด้านหลังทำมาพอดีกับรุ่นรถเลยนะครับอย่างเช่นอันนี้เป็นของตัว Juniper ก็จะเข้ากันพอดีเลยแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวกิฟล็อกนะครับเราเอาใส่ไปบริเวณร่องหลังคาเนี่ยแล้วมันก็จะรับกับตัวม่านนี้ไว้ได้เลยทำไม่ยากนะครับแล้วก็มี QR code ให้มาด้วยเราสแกนแล้วก็เข้าไปดูวิธีติดตั้งจากในนี้ได้เลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเอาไว้ง้างบริเวณที่ต้องติดตัวกิฟล็อกนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูเมื่อเช้าเนี่ยผมลองติดตั้งเข้าไปแล้วนะไม่ยากเลยนะครับคือขามาเนี่ยผมยังไม่ติดตั้งเพราะว่าจะขับแบบว่ารถเดิมๆเลยนะครับฟิล์มก็ไม่ติดแล้วก็ขับช่วงที่ขับความเร็ว 70-80 นะครับดูว่าขับกลางแดดแบบนี้ไปเลยมันจะเป็นยังไงยังไม่ติดพวกม่านเนี่ยแล้วก็หลังจากติดเข้าไปแล้วนะครับมันจะเป็นแบบนี้สามารถสไลด์ไปมาได้นะครับเราต้องใช้ตัวง้างเนี่ยง้างตรงนี้เล็กน้อยนะครับแล้วก็เอากิฟล็อกเนี่ยใส่เข้าไปก็จะเป็นแบบเนี้ยเรียบร้อยนะครับเวลาจะถอดออกมาก็ง่ายนะก็แค่ดึงออกมามันก็ถอดออกมาได้เลยนะครับแบบเนี้ยพอเราเป็นผู้โดยสารนั่งอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับถ้าเราติดไว้ครึ่งเดียวแบบนี้เนี่ยด้านบนหัวเราก็มีม่านบังแดดตรงนี้อยู่แล้วก็มุมมองของเราเนี่ยเราสามารถมองไปด้านหน้าแล้วยังรู้สึกโปร่งโล่งอยู่นะครับข้างหน้าเนี่ยอาจจะให้คนขับร้อนไปก่อนก็ได้นะถ้าเราอยากจะนั่งด้านหลังแบบเห็นวิวด้านหน้าโปร่งโล่งแบบนี้ก็ดีไปอีกอย่างนะครับถ้าเทียบกับแบบที่เป็นชิ้นเดียวเต็มชิ้นและใส่ปิดทั้งหมดนะครับเราสามารถเลือกได้ว่าจะปิดแค่ชิ้นด้านหลังหรือว่าปิดแค่ชิ้นด้านหน้าเผื่อคนขับเขาอยากป้องกันแดดแล้วก็ด้านหลังเนี่ยอยากมองวิวทางด้านบนที่ตำแหน่งนี้นะครับทางด้านบนเนี่ยที่เราเอาแปะขึ้นไปกับหลังคาเนี่ยเขาเคลือบวัสดุที่มันสะท้อนความร้อนตรงนี้มาด้วยนะครับส่วนฝั่งที่อยู่ด้านล่างเมื่อกี้ที่ถ่ายให้ดูมันก็จะเป็นสีดำแบบนี้เดี๋ยวลองใช้งานดูนะครับแล้วก็ลองวัดอุณหภูมิเทียบดูว่าช่วยกันความร้อนได้สักขนาดไหนติดตั้งตัวม่านบังแดดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคือพอเราเริ่มใส่ถนัดแล้วเนี่ยมันใช้เวลาไม่นานเลยนะครับรวมเวลาเนี่ยไม่เกิน10นาทีนะถ้าใส่ตัวกิฟล็อกทั้งหมดนี่นะครับบริเวณนี้ที่เป็นกิฟล็อกแนะนำเวลาที่ใส่เนี่ยให้ใช้ด้านใหญ่นะครับเสียบเข้าไปตรงนี้แล้วก็ง้างลงมานิดนึงตอนแรกเนี่ยผมใช้ฝั่งที่เป็นด้านเล็กเนี่ยมันจะยากนิดนึงนะครับแต่พอเราใส่ตัวที่1ตัวที่2ได้แล้วเนี่ยตัวที่เหลือเนี่ยใส่ได้ไม่ยากเลยนะครับทีนี้จะเห็นว่าข้างหน้าเนี่ยมันยับอยู่ไม่ค่อยตึงเพราะว่าผมติดกล้องไว้นะครับมันดันตรงนั้นอยู่แต่สามารถปิดม่านได้นะครับแล้วผมก็ยังสามารถติดขากล้องไว้ได้อยู่ถ้าผมไม่ได้ติดขากล้องไว้เนี่ยบริเวณนี้มันก็จะตึงนะครับพอดีว่าตัวนั้นอ่ะมันดันกลับมาอยู่มันเลยไม่สามารถดึงให้ตึงแบบชุดข้างหลังนะครับก็จะมีในส่วนของตัวกิฟล็อกนี่แหละพอดีว่าโมเดล Y ตัวใหม่นี้นะครับเขาเปลี่ยนบริเวณนี้เป็นสีดำมาด้วยแล้วเนี่ยก็เดี๋ยวผมแจ้งทางโจว่าให้เขาทำออปชั่นเสริมนะครับที่เป็นตัวกิฟล็อกสีดำมันจะได้เข้ากับตัวรถนะครับถ้าตัวนี้เป็นสีดำก็จะดูเนียนขึ้นกว่านี้ผมว่าม่านบังแดดแบบนี้มันสะดวกดีอย่างที่ผมบอกนะเราสามารถเปิดครึ่งใดครึ่งหนึ่งได้
แล้วก็ถอดแล้วก็ติดตั้งได้เร็วนะครับถ้ามันมีกิ๊บล็อกอยู่เรียบร้อยแล้วเนี่ยอยากจะเปิดออกมาก็ทำได้ง่ายอยากจะปิดกลับเข้าไปก็ทำได้ไม่ยากนะครับระหว่างที่แบตยังไม่เต็มนะครับผมก็จะพาดูผลิตภัณฑ์ของโจว่าอีกนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวโต๊ะนะครับใช้สำหรับจะนั่งทำงานในรถหรือว่าใช้นั่งกินข้าวก็ได้นะครับเหมาะกับ Tesla เลยนะเขาดีไซน์มาให้มันเข้ากับ Tesla นะครับหรือว่าถ้าเป็นแบรนด์รถรุ่นอื่นๆต้องลองดูอีกทีนะครับถ้าที่พักแขนตรงกลางเนี่ยมันเสมอกันกับฝั่งประตูเนี่ยมันก็จะสามารถใช้งานได้เหมือนกันเดี๋ยวมาดูตัวผลิตภัณฑ์ก่อนนะครับวัสดุที่ทำมาเนี่ยดูดีเลยนะครับแล้วก็ทีมงานทั้งเอนจิเนียร์แล้วก็ทีมงานดีไซน์ของโจว่าเนี่ยเขาออกแบบพวกผลิตภัณฑ์พวกอ็อกเซสซอรี่นะครับให้กับพวก iPad มาก่อนด้วยนะครับเนี่ยที่เขาทำมาดูดีเลยนะครับดูงานของเขานี่นะครับดูที่ทางด้านหลังทำมาดูดีเลยนะครับตรงนี้กันลื่นแล้วก็พับเก็บพอพับแล้วเนี่ยก็อยู่ในรูปแบบนี้คือตอนพับเก็บนี้ยังดูดีเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองพาไปวางดูบริเวณที่นั่งเรานะครับตอนนี้วางติดตั้งลงบริเวณที่นั่งแล้วนะครับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะรับกับบริเวณนี้พอดีวางพาดไว้กับที่วางแขนฝั่งประตูนะครับแล้วก็มาที่ตรงกลางตรงนี้เอาโน้ตบุ๊กนะครับมาวางแล้วก็นั่งทำงานเนี่ยลองกดดูแรงๆนะครับรับน้ำหนักได้ดีเลยนะคือโน้ตบุ๊กที่หนักๆเวลาเราวางใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็หนักสักประมาณไม่เกิน3 กิโลกรัมนะครับที่ผมลองกดแรงๆอย่างนี้เนี่ยก็รับน้ำหนักได้ไหวนะครับตรงนี้ก็ดูพอดีแล้วเขาทำเป็นทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวามาแบบนี้เลยก็คือถ้าด้านซ้ายนะครับเราเอาไปวางที่ตำแหน่งผู้โดยสารแบบนี้เนี่ยก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าต้องการให้มีพื้นที่เยอะขึ้นก็ถอยเบาะไปทางด้านหลังนะครับอันนี้ก็สะดวกดีเนี่ยลองกดให้ดูแบบแรงๆเลยนะครับสำหรับ Tesla เนี่ยมันจะเข้ากันได้พอดีเลยนะครับแล้วก็ดูตัววัสดุตรงนี้นะครับกับ Model Y Long Range Rear Wheel Drive สีเข้ากันเลยนะครับกับวัสดุด้านข้างประตูวางที่ด้านหลังก็ได้เหมือนกันนะครับพับบริเวณที่วางแขนเนี่ยลงมาแล้วก็เอาไปวางใช้งานด้านหลังได้เหมือนกันสำหรับใครที่สนใจนะครับผลิตภัณฑ์ของโจว่าเนี่ยใช้โค้ดส่วนลดของ CG Go ได้เลยนะครับได้ส่วนลด 5% เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับนี่ได้ดูผลิตภัณฑ์กันไปหลายตัวเลยนะครับสำหรับรอบนี้ผมว่าจังหวะมันพอดีเลยนะครับได้เอามาลองใช้งานทั้งตัวนี้เนี่ยก็สะดวกดีเวลาขับรถนะครับมือถือแปะอยู่ตรงนี้ตำแหน่งมันโอเคดีแล้วก็ยังเหลืออีก1ชิ้นนะครับอันนี้เนี่ยผมจะได้ลองใช้งานจริงๆก็วันนี้นะคือผมขับรถมา2วันนะครับวันแรกประมาณ 13-14 ชั่วโมงเมื่อวานอีก7ชั่วโมงนะครับ20กว่าชั่วโมงแล้วรู้สึกว่ามันเมื่อยบริเวณคอนะครับอันนี้คือเริ่มปวดคอจริงๆแล้วนะครับปกติผมก็ไม่ได้ชอบใช้พวกที่มาลองบริเวณคอนะแต่เดี๋ยววันนี้ลองดูนะครับอันนี้เนี่ยเขาส่งมาให้ลองจริงๆตอนแรกผมก็คิดว่าไม่น่าจะได้ใช้นะเพราะว่าคนที่จะได้ใช้เนี่ยน่าจะเป็นเชงมากกว่าเวลานั่งทางไกลบางทีเขานอนแล้วก็หัวจะกลิ้งไปมานะครับถ้ามีตัวนี้ลองน่าจะดีแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมต้องลองใช้งานดูเองแล้วว่ามันจะช่วยได้สักขนาดไหนนะครับเมื่อวานที่ขับมาจากภูเก็ตเนี่ยช่วงหลังๆเริ่มรู้สึกว่าคอเรามันเริ่มปวดเพราะว่าเวลาเรานั่งเนี่ยหัวเรามันจะพิงอยู่บริเวณนี้มันจะเหลือช่องว่างอยู่บริเวณลำคอเรานะครับแล้วก็ที่ผมลองใช้งานตั้งแต่ช่วงเช้ามานิดนึงเนี่ยมันจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงเวลาที่เราหันซ้ายขวาเพราะว่ามันดันบริเวณคอเราอยู่แต่เดี๋ยวผมลองใช้งานขับทางไกลดูนะครับตัวนี้เนี่ยเขาสามารถปรับระดับได้นะครับที่ด้านหลังคือเราถอดตัวสายออกมาเนี่ยถ้าเปลี่ยนรูร้อยนะครับมันก็จะสามารถยกขึ้นลงได้แล้วก็สามารถเปลี่ยนตัวปลอกนี้ได้นะครับเขาให้ตัวปลอกหมอนรองคอมาด้วยก็จะเป็นตัวนี้อันนี้เนี่ยวัสดุก็จะนุ่มๆนะครับเราสามารถแกะตัวนั้นแล้วก็เปลี่ยนกันได้เลยอันนี้ด้านหลังที่ผมบอกนะครับมันจะมี1 2 3 4 5ระดับเราก็เลื่อนปรับระดับให้มันตรงกับบริเวณลำคอเรานะครับนี่เดี๋ยวจะได้ลองใช้งานดูวันนี้ส่วนที่นอนที่พกมาด้วยไม่ได้ใช้งานนะครับสำหรับทริปนี้
ดูเนี่ยผมเคลียร์พื้นที่ไว้ให้มันโล่งนะครับเผื่ออยากนอนผมก็แค่เอากระเป๋าที่วางอยู่บริเวณตรงกลางไปข้างหน้านะครับแล้วก็พับเบาะนอนได้เลยนะครับ Tesla Model Y เนี่ยเป็นรถที่พื้นที่เยอะจริงๆพื้นที่เก็บของนะครับแล้วก็พื้นที่พอพับเบาะแล้วมันก็ถือว่าราบค่อนข้างดีเลยทีเดียวนอกจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวไว้ไปดูอีกคลิปหนึ่งที่ผมพาขับไปนอนบนดอยอ่างขางได้นะผมชอบตรงที่ว่าพอพื้นที่เก็บของเยอะนะครับถึงแม้ผมจะเอาปูนไปด้วยเยอะขนาดนี้เนี่ยมันยังมีที่ให้ผมได้เอาของไปเก็บในบริเวณต่างๆนะครับพวกกระเป๋าเสื้อผ้าอุปกรณ์ต่างๆเอาไปเก็บฟังด้านหน้ารถเอาลงไปเก็บด้านใต้ทำให้เวลาเราปูที่นอนเนี่ยมันเหลือพื้นที่เยอะไม่ต้องเบียดกับพวกของที่เราขนมาด้วยนะครับเผื่อว่าใครไปแคมปิ้งไปกัน2คนมันก็จะมีอุปกรณ์เยอะหน่อยผมเทียบกับรถคันอื่นพอผมจัดที่นอนเสร็จเรียบร้อยของที่เหลือเนี่ยมันไม่มีที่จะไปวางเก็บนะครับต้องเอามาเบียดกับบริเวณที่นอนของเรานะครับแบตเตอรี่เต็ม 100% ที่ 11:37 นาทีนะครับใช้เวลาไป6นาทีจากตอนแรกที่เขาบอกไว้ประมาณ 3-4 นาทีนะครับตอนนี้ 11:42 นาทีนะครับเราจะเริ่มออกเดินทางจากหาดใหญ่กลับกรุงเทพกันแล้วก็ลองเริ่มชาร์จแบตตัวนี้เหมือนกันนะครับแบตเตอรี่ตอนนี้มี 80% เดี๋ยวลองชาร์จไปสักครึ่งชั่วโมงนะครับแล้วก็ผมกดปิดตรงนี้ไว้ก่อนดูว่าเราชาร์จแบตไปสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยอุณหภูมิบริเวณตัวชาร์จไวเลสอุณหภูมิมันจะขึ้นสักขนาดไหนนะครับตัวนี้กำลังไฟไวเลสชาร์จอยู่ที่15วัตต์นะครับพาขับมาที่ละ1คืนนะครับภูเก็ต1คืนแล้วก็หาดใหญ่1คืนจากวันแรกที่ขับแบบประหยัดไปภูเก็ตนะครับพอเมื่อวานเนี่ยขับมาหาดใหญ่นะครับขับแบบจัดเต็มแล้วนะไม่ต้องคอยประหยัดนะครับอัตราเร่งนี้ถือว่าตอบสนองดีมากๆเลยขนาดว่าบรรทุกน้ำหนักมา240กิโลกรัมนะครับเมื่อวานช่วงขับขึ้นลงเนินขึ้นเขาลงเขาเนี่ยทำได้ดีเลยนะอย่างเช่นตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้ากดคันเร่งลงไปลึกๆหน่อยเนี่ยก็พุ่งออกไปเลยนะครับเมื่อคืนน่ะที่ผมบอกว่าขึ้นลงเขาบริเวณพัทลุงนะครับอันนั้นก็คือเขาพับผ้านี่เองผมลองเซิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตนะครับเพิ่งรู้ว่าที่ขับผ่านนั่นคือเขาพับผ้ามันเป็นทางลงเขาที่ยาวมากๆเลยแล้วก็ต่อเนื่องนะครับเจอแต่ป้ายเตือนว่าทางชัน 8% ลงแล้วลงอีกพอกลับมาดูในแอปนะครับที่เป็นตัวกราฟความชันก็เห็นว่ามันโอ้โหดิ่งลงเลยนะแต่ว่าความสูงโดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้สูงมากนะครับ100 กว่าเมตรถนนสายหลักนะครับตั้งแต่หาดใหญ่เนี่ยไปทางยะลาผมเคยขับไปเบตงนะครับมันให้ความรู้สึกเหมือนถนนในต่างประเทศเลยนะครับเรื่องความกว้างที่ตรงกลางเขาเว้นไว้แล้วก็บริเวณแผงข้างเนี่ยคือความรู้สึกมันไม่เหมือนกับทางขึ้นอีสานแบบนั้นนะครับรวมถึงต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างเนี่ยพอเป็นแบบนี้มันคล้ายๆกับเวลาที่ผมไปขับรถที่ต่างประเทศเลยนะครับยิ่งพอพ้นหาดใหญ่ไปเนี่ยอันนั้นยิ่งเหมือนกว่าเลยนะไปทางยะลานะครับยะลาแล้วก็ขับไปเบตงถ้าใครได้ลองขับรถไปเบตงครั้งแรกนะครับจะรู้สึกว่าทางนั้นเนี่ยมันเหมือนภาคเหนือเลยนะมันจะแบบทางโค้งเยอะนะครับแล้วก็มีเขาเหมือนกันคือเหนือสุดกับใต้สุดของไทยเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะครับมีภูเขาเหมือนกันเลยขับมาได้เกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับตอนนี้เที่ยง35นาทีอีก7นาทีเนี่ยจะครบ1ชั่วโมงเดี๋ยวผมจะจอดแล้วก็วัดอุณหภูมิบริเวณมือถือกับที่ชาร์จให้ดูนะครับรวมถึงผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยเย็นขึ้นนะครับพอมีม่านบังแดดมาช่วยแล้วเนี่ยแอร์ก็ตั้งไว้ที่22นะครับเหมือนกันกับวันที่ขับจากกรุงเทพไปภูเก็ตเลยนะนี่ก็ขับมาแบบมีแดดด้วยนะครับรถไม่ได้ติดฟิล์มนะแต่พอมีม่านก็ช่วยได้พอสมควรนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวกระจกหลังคามันแค่อุ่นๆนะแต่พอพื้นที่มันใหญ่นะครับมันอาจจะแผ่ความร้อนลงมาบ้างพอมีม่านมาช่วยเนี่ยรู้สึกว่าแม้จะเปิดแอร์แค่22แต่ก็ให้ความรู้สึกว่าเย็นดีนะครับเดี๋ยวมาดูผ่านกล้องจับความร้อนทั้งที่ชาร์จมือถือแล้วก็ตัวอุณหภูมิหลังคานะครับดูผ่านกล้องจับความร้อนนะครับบริเวณกระจกด้านหน้าเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ 40-50 องศาพอดีว่ามันสะท้อนกับบริเวณนี้นะครับถ้าวัดอุณหภูมิกระจกจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 30-40 กระจกหน้าไม่ได้ติดฟิล์มนะครับแล้วก็มาดูที่บริเวณหลังคานะครับนี่ถ่ายให้ดูบริเวณตรงนี้นะครับ
ตรงที่เป็นกระจกเนี่ย40 กว่าองศานะครับ47สูงสุดแล้วก็ตัวม่านนะครับ37 องศากันความร้อนที่แผ่ลงมาเนี่ยได้10 องศาเลยนะครับนี่ขนาดว่าเราขับทางไกลต่างจังหวัดที่มันมีลมช่วยระบายความร้อนแล้วนะถือว่าโอเคนะครับตัวม่านเนี่ยแล้วก็มาดูที่ด้านหลังนะครับอุณหภูมิความร้อนที่แผ่ลงมานะครับข้างหลังเนี่ยเหลือแค่30 กว่าองศา37 องศานะครับแล้วก็ถ้าผมลองแง้มตรงนี้เปิดออกมาเนี่ย47 48นะครับกันได้ประมาณ10 กว่าองศาเลยทีเดียวแล้วก็ผมวัดให้ดูอุณหภูมิบริเวณแผ่นนะครับ40 กว่าองศาที่ตัวนี้นะครับตัวที่มันสะท้อนความร้อนขึ้นไปปิดไว้ก่อนแต่ถือว่าใช้งานได้โอเคนะครับบริเวณที่ความร้อนมันแผ่ลงมานะครับถ่ายให้ดูแบบรอบๆเลยนะกันความร้อนได้โอเคอยู่นะครับคือยังไงมันเป็นตัวทึบเนี่ยมันกันความร้อนได้แน่ๆแหละแต่เราดูผ่านกล้องจับความร้อนก็เห็นได้ชัดขึ้นนะครับรวมถึงเขามีตัวที่เป็นวัสดุช่วยสะท้อนความร้อนขึ้นไปด้วยคราวนี้มาดูที่บริเวณมือถือบ้างนะครับตัวอุปกรณ์ไวเลสชาร์จที่มือถือเนี่ยก็มีข้อความขึ้นมาเตือนบอกนะครับว่าตอนนี้เนี่ยอุณหภูมิ iPhone มันสูงเลยไม่สามารถชาร์จได้นะครับแบตตอนนี้เนี่ยยังอยู่แค่ 81% นะครับแล้วก็อุณหภูมิบริเวณมือถือนะครับ41 องศานะครับบริเวณด้านหลังมือถือตรงนี้แล้วก็ตัวไวเลสชาร์จนะครับ40 กว่าองศาเหมือนกันวัดดูรอบๆนะครับ38 ถึง 40 กว่าองศาคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะกดปุ่มด้านล่างนะครับที่เป็นปุ่มเทอร์โบเพื่อให้เขาเนี่ยทำความเย็นบริเวณนี้ให้ได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยมันอุ่นๆเลยนะจับดูตรงนี้นะครับ40 กว่าองศานะครับเดี๋ยวลองเทียบกันว่าถ้าใช้ตัวโหมดเทอร์โบเนี่ยให้มันตรงนี้มันจะเย็นเลยนะครับเมื่อวานผมลองใช้มาแล้วแหละก่อนที่จะมาถ่ายให้ดูนะถ้าปิดไว้เนี่ยมันจะร้อนแบบนี้แล้วก็พอมือถือเราก็ร้อนตามเนี่ยตากแดดด้วยมันจะไม่ชาร์จนะครับแต่พอตัวนี้มันเปิดให้เป็นคูลิ่งนะครับแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีพอตรงนี้เย็นมันก็เย็นเข้ามาที่ด้านหลังมือถือของเราทำให้ชาร์จต่อขึ้นไปได้นะครับเดี๋ยวได้ลองดูด้วยกันแล้วก็ผมลืมถ่ายให้ดูบริเวณนี้ผมขับมาแล้วก็เปิดเบาะลมเย็นนะครับจริงๆเนี่ยผมก็เคยถ่ายให้ดูแล้วแหละในตอนที่รีวิวโมเดล Y ตัว Juniper นี้นะครับให้ดูบริเวณที่ลมเย็นออกมาจากบริเวณหลังแล้วก็เบาะรองนั่งนะครับพอดีว่าเมื่อกี้ผมนั่งลงไปมันก็เลยมีความร้อนอยู่ลองแปะมือให้ดูนะครับก็จะเป็นความร้อนแบบนี้เบาะลมเย็นของ Tesla เนี่ยลมก็เป่าแรงดีอยู่นะครับคราวนี้เปิดเป็นโหมดเทอร์โบนะครับให้เขาระบายความร้อนบริเวณตรงนี้มันจะเย็นขึ้นมานะครับที่เราวัดอุณหภูมิกันดูเนี่ยมันก็ประมาณ40 กว่าองศารวมถึงด้านหลังมือถือนี่เหมือนกันนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% เท่าเดิมนะครับตอนแรกมันชาร์จขึ้นไป 81% แล้วพอเครื่องร้อนก็จะมีข้อความเตือนขึ้นมาเดี๋ยวดูเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ก็ประมาณน่าจะสัก 40-50 นาทีนะครับ50 นาทีพอเครื่องร้อนแบตเตอรี่ก็ได้เพิ่มมา%เดียวนะครับจากจุดนี้เที่ยง46 นาทีเดี๋ยวขับต่อไปอีกสักประมาณ40-50 นาทีนะครับแล้วก็มาดูพอเราจอดอยู่บริเวณที่มันโล่งทั้งข้างหน้าและข้างหลังเนี่ยบางทีเขาไม่รู้นะครับว่าเราจะเลื่อนออกไปด้านหน้าหรือว่าจะถอยหลังก็อาจจะต้องกดใส่เกียร์เองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแวะที่ Tesla Supercharger นครศรีธรรมราชนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามถ้าเราขับกลับกรุงเทพจุดนี้นะครับหาดใหญ่เนี่ยผมก็เพิ่งเคยมา Supercharger ที่นี่เป็นครั้งแรกแล้วก็ของนครศรีธรรมราชที่เพิ่งเปิดไปเหมือนกันก็ยังไม่เคยไปแวะนะครับวันนี้ก็จะไปแวะดูที่หัวหินแล้วก็เพชรบุรีเนี่ยผมก็ยังไม่เคยไปแวะซุปเปอร์ชาร์จนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยอาจจะได้แวะที่เพชรบุรีนะครับแต่ว่าหัวหินคงไม่ขับเข้าไปนะเพราะว่ารถอาจจะติดนะครับขับมาประมาณเกือบ50 นาทีนะครับเดี๋ยวเราแวะวัดอุณหภูมิมือถือกันก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่มันก็ยังไม่เพิ่มขึ้นนะครับลดลงมาด้วยนิดนึงเพราะว่ามือถือยังร้อนอยู่นะครับแบตเตอรี่ 78% นี่นะครับ 78% คราวนี้เดี๋ยววัดอุณหภูมิดูนะครับ
คือถ้ามือถือเนี่ยมันยังไม่เย็นขึ้นนะมันจะยังไม่ชาร์จแต่ผมจะให้ดูที่อุปกรณ์ไวเลสนะครับอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้พอเริ่มเย็นขึ้นแล้วเนี่ยถึงจะชาร์จเข้ามาได้นะครับอุณหภูมิมือถือตอนนี้อยู่ประมาณ 36-37 องศานะครับบริเวณด้านหน้าซึ่งโดนแดดลงมาโดนมือถือด้วยทำให้อุณหภูมิเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับนอกจากการชาร์จไวเลสแต่ที่ผมจะให้ดูคือตรงนี้ครับอุณหภูมิบริเวณไวเลสชาร์จเนี่ยอยู่แค่26องศาเองนะครับถ้าบริเวณรอบๆเนี่ย39-40 องศาแล้วก็ด้านหลังมือถือของเราบริเวณจุดนี้32องศานะครับผมว่าส่วนหนึ่งเนี่ยการระบายความร้อนมันยังทำได้ไม่ทันแต่ว่าเราเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามือถือบริเวณที่รับไวเลสชาร์จเนี่ยมันเย็นขึ้นนะครับอาจจะต้องใช้เวลานานกว่านี้นะครับถ้ามันเริ่มเย็นแล้วถึงไวเลสชาร์จเนี่ยมันจะชาร์จเข้ามือถือเราได้นะครับตอนนี้ก็คือมันยังไม่สามารถชาร์จเพิ่มได้เพราะว่าอุณหภูมิมือถือร้อนขึ้นมาอยู่นะครับเดี๋ยวปล่อยชาร์จอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะครับแบตเตอรี่ 78% นะครับคราวนี้ลองปล่อยชาร์จไปแบบยาวๆเลยนะถ้าสามารถคูลิ่งได้เย็นขึ้นผมว่าถึงจะเริ่มชาร์จได้นะครับเมื่อวานมันก็เป็นคล้ายๆอย่างนี้นะตอนแรกผมไม่ได้กดเปิดให้เป็นเทอร์โบแบตเตอรี่เราก็ลดลงตรงนี้มันก็จะร้อนๆนะครับแต่พอบริเวณตรงนี้เนี่ยมันเย็นขึ้นแล้วถึงระบบชาร์จไวเลสจะเริ่มชาร์จเข้ามาได้นะครับขับไปอีกประมาณ44กิโลเมตรก็จะถึง Tesla Supercharger ที่นครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้ขับมาแล้ว126กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่146วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับและแบตเตอรี่ตอนนี้เหลืออยู่ 75% แบตเตอรี่ 1% เนี่ยขับได้ระยะทางประมาณ5กิโลเมตรนะครับความเร็วที่ใช้ขับมาก็จะอยู่ประมาณ100-120กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับออกมาจากปั๊มที่ผมพาแวะดูอุณหภูมิมือถือได้ประมาณ10กว่านาทีนะครับตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่ชาร์จขึ้นมาเป็น 81% แล้วนะครับจาก 78% ก็แสดงว่าตอนนี้อุณหภูมิเริ่มเย็นขึ้นแล้วนะครับตอนที่มันประมาณ50นาทีเวลาในการคูลิ่งอาจจะยังไม่พอนะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มชาร์จขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขับไปจนถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์นะครับเดี๋ยวเราค่อยดูว่าจะได้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมากี่เปอร์เซ็นต์ตรงจุดนี้ก็ทำให้เห็นได้ชัดเจนเลยนะครับพอมีคูลิ่งอยู่บริเวณไวเลสชาร์เจอร์เนี่ยทำให้การชาร์จมันทำได้ดีขึ้นนะครับถ้าเกิดว่ามือถือร้อนเนี่ยมันก็ชาร์จไม่ได้วันนี้เพิ่งขับมาได้ประมาณ2ชั่วโมงก็เริ่มรู้สึกง่วงแล้วนะครับผมเลยกดให้เป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาตรงรูปอากาศหมุนวนตรงนี้เนี่ยจากเดิมที่จะขึ้นเป็นออโต้หรือว่าเป็นสีฟ้าเนี่ยถ้าเราต้องการให้อากาศภายนอกเข้ามาให้กดจนเป็นสีเทานะครับแล้วก็ดูที่ค่า CO2 อยู่ที่523 ppm อันนี้จะใกล้เคียงกับด้านนอกนะครับคือเขารับอากาศจากภายนอกเข้ามาทำให้อากาศที่เราหายใจออกมาเนี่ยมันไม่สะสมอยู่ในรถเยอะนะครับมีอากาศภายนอกเข้ามาช่วยจะลดอาการง่วงนอนได้พอสมควรเลยทีเดียวและผมก็วัดค่า PM 2.5 ภายในรถดูด้วยนะครับค่าอยู่แค่0เองผมไม่แน่ใจนะว่าข้างนอกตอนนี้เนี่ย PM 2.5 เท่าไหร่นะครับแต่ว่าในรถเนี่ยเป็น0เลยนะคันนี้เนี่ยเขามี HEPA filter ให้มาด้วยนะครับจะอยู่บริเวณด้านหน้าข้างนอกก็คือเวลาที่เขาเอาอากาศจากภายนอกเข้ามาในตัวรถเนี่ยมีการกรองด้วยฟิลเตอร์ก่อนแล้วนะครับบางรุ่นเนี่ยเขามีแค่ฟิลเตอร์ภายในรถเวลาเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยทั้งกลิ่นแล้วก็ฝุ่นเนี่ยมันก็จะมีเล็ดลอดเข้ามาด้วยนะครับแล้วค่อยมากรองด้วยฟิลเตอร์ที่อยู่ด้านในแต่คันนี้เนี่ยมีฟิลเตอร์ด้านนอกตัวรถแบบอย่างดีมาด้วยเลยนะครับตรงจุดนี้เราจะต้องกลับรถไปซูเปอร์ชาร์เจอร์นะครับเดี๋ยวผมพาเลี้ยวกลับไปกลับรถแล้วก็ขับไปอีกประมาณ 1.8 กิโลเมตรนะครับจริงๆแล้วเราชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% มาเนี่ยมันไม่ต้องแวะชาร์จอยู่แล้วแต่ว่าผมพาแวะไปดูนะครับแบตยังเหลืออีก 67% นะครับกับระยะทางที่ขับมา169กิโลเมตรขับไปถึงเนี่ยก็น่าจะประมาณ170 171นะครับเผื่อว่าใครออกจากหาดใหญ่ไม่ได้ชาร์จเต็ม100นะครับก็อาจจะมาแวะชาร์จที่นี่ก่อนไม่มีใครชาร์จด้วยนะครับตอนนี้หัวชาร์จยังว่างอีก4หัวชาร์จ
โรงคั่วกาแฟทุ่งสงนะครับพอมี Tesla Supercharger นะครับมันทำให้การเดินทางเนี่ยเราไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะต้องหาที่ชาร์จอยู่ตรงไหนบ้างเส้นทางขึ้นเหนือกับลงใต้เนี่ยซูเปอร์ชาร์จเนี่ยถือว่าวางถูกตำแหน่งแล้วนะครับสะดวกในการเดินทางไกลเรากดดูได้จากหน้าจอของตัวรถเลยไม่ต้องคอยเปิดแอปดูนะครับว่าสถานีชาร์จว่างหรือไม่ว่างแค่กดดูบนหน้าจอได้เลยนะครับเดี๋ยวผมต้องคอยสังเกตนะครับอีกประมาณ400เมตรตรงนี้มีป้ายโรงคั่วกาแฟทุ่งสงบอกว่าอีก500เมตรนะครับอันนี้ยังไม่เคยมาต้องขับช้าๆหน่อยเมื่อคืนก็จะขับเลยนะครับตรงร้านชอเชอร์ตรงนี้นะครับโรงคั่วกาแฟแล้วก็เจอป้ายทางเข้านะครับต้องเข้าตั้งแต่ทางนี้นะมองเห็นซูเปอร์ชาร์เจอร์อยู่บริเวณนู้นมากลางคืนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะสังเกตเห็นได้ชัดหรือเปล่าที่นี่เพิ่งติดตั้งไปยังไม่นานนะครับเลยได้เป็นซูเปอร์ชาร์เจอร์ V4 นะครับรุ่นใหม่ล่าสุด V3 ในประเทศไทยตอนนี้ติดตั้งไปหมดแล้วนะครับก็จะเหลือเฉพาะ V4 แล้วเวลาติดตั้งในจุดใหม่ๆนะครับจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวผมกดดูที่แผนที่คือเขาบอกให้เราชาร์จแค่1นาทีแต่จริงๆเราไม่ชาร์จแล้วเรากด continue ดูนะครับเขาก็บอกว่าขับยาวไปถึงที่ชุมพรกาลาดคาเฟ่แบตจะเหลือ 9% ซึ่งคันนี้มันก็ทำได้อยู่แล้วนะครับผมว่าเพราะว่าระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยเมื่อวานเราก็เห็นแล้ววิ่งพวกทางขึ้นเนินขึ้นเขาด้วยก็ยังได้ประมาณ500กิโลเมตรวันนี้ก็น่าจะไปชาร์จที่จุดนั้นเลยนะตอนแรกเนี่ยเขาบอกให้เราแวะชาร์จที่สุราษฎร์นะครับผมก็คิดว่าไม่น่าจะต้องชาร์จก็ไปถึงชุมพรได้นะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 67% ระยะทาง 171.3 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 147.6 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรแล้วก็มาดูที่ตรงนี้นี่นะครับเขาบอกว่าเราจะไปถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่กาลาดคาเฟ่ชุมพรแบตเหลือ 9% นะครับให้ชาร์จที่นั่น14นาทีที่จุดนี้เราจะยังไม่ชาร์จนะครับแล้วก็มาดูที่มือถือนะครับตอนนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 85% แล้วนะครับจากจุดล่าสุดที่ผมแวะถ่ายให้ดูเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงก่อนเนี่ยแบตอยู่ 78% นะครับตอนนั้นเนี่ยอุณหภูมิกำลังเริ่มเย็นขึ้นมาพอเย็นแล้วเนี่ยไวเลสชาร์จสามารถจ่ายกำลังไฟเข้ามาที่มือถือได้แล้วนะครับทำให้เปอร์เซ็นต์แบตเพิ่มขึ้นมาเทียบกับตอนเราไม่เปิดโหมดที่ให้มันเย็นเนี่ยตอนนั้นเนี่ยชาร์จไม่ได้นะครับมาดูอุณหภูมิมือถือนะครับอุณหภูมิมือถือตอนนี้อยู่ประมาณ36-37 องศาแล้วก็ถอดออกมาดูอุณหภูมิด้านหลังประมาณ28-29 องศานะครับตรงจุดนี้23องศาเย็นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับนี่ยังคงตากแดดมาเหมือนเดิมนะคือถ้ารถติดฟิล์มมาเนี่ยอุณหภูมิบริเวณนี้เนี่ยมันก็จะเย็นกว่านี้นะครับผมเกือบลืมถ่ายให้ดูค่าคาร์บอนไดออกไซด์นะครับตอนนี้อยู่ที่575 ppm ที่ได้ถ่ายให้ดูก่อนที่จะขับมาถึงจุดนี้ตำแหน่งนี้นะครับถ้าเราจะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยกดให้มันเป็นสีเทาแบบนี้แล้วก็ตัวนี้ค่า PM 2.5 นะครับเดี๋ยวลองเปิดรถดูสักหน่อยพอ PM 2.5 รอบๆเนี่ยมันอยู่แค่ 8-9 เนี่ยในรถเขาก็เลยกรองได้ดีนะครับเป็นศูนย์เลยทีเดียวช่วงที่เราขับรถนะครับพาดูบริเวณรอบๆซุปเปอร์ชาร์จนะครับมี4หัวชาร์จพอเป็นสีขาวดำดูสวยขึ้นนะครับแต่ว่าจุดนี้เนี่ยมันไม่มีหลังคานะครับที่หาดใหญ่ยังดีหน่อยมีหลังคาแต่ว่าอยู่ติดถนนแบบนี้ผมว่ากลางคืนเนี่ยก็ไม่ได้มืดแบบที่หาดใหญ่นะครับตรงนี้ก็มีไฟโซลาร์เซลล์อยู่ที่ตรงนี้โซลาร์เซลล์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับอย่างน้อยมีไฟอยู่ที่ตำแหน่งตรงนี้แล้วมันเป็นบริเวณที่โล่งๆนะครับติดกับร้านด้วยในร้านก็เป็นพวกกาแฟนะครับแล้วก็มีเครื่องดื่มอื่นๆด้วยนะครับใครแวะมาที่จุดนี้ก็แวะพักรถก่อนแล้วก็แวะชาร์จนะครับลองเข้าไปดูด้านในร้านมานะครับได้มะนาวดองน้ำผึ้งโซดามาอันนี้เป็นเมนูเด็ดของทางร้านเลยนะครับมีป้ายติดไว้ตรงนู้นเครื่องดื่มดีเด่นเลยนะครับอร่อยดีนะเอามากินแก้ง่วงได้ดีเลยนะครับและเมื่อกี้เนี่ยผมได้สอบถามกับทางพนักงานนะครับคือถ้าเรามาหลังร้านปิดเนี่ยประมาณร้านปิด 6 โมงนะครับ
ถ้าจะเข้าห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำจะอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนี้เขามีการก่อสร้างอยู่เดินเข้าไปไม่ได้เราเดินมาทางด้านนี้นะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูนะครับถ้าจะเข้าห้องน้ำจริงๆเดินลัดเข้าไปตรงนี้ก็ได้แล้วก็มันถูกทางหรือเปล่าตรงนี้นะครับมันจะมีทางเดินอยู่ด้านข้างถ้าร้านเขาปิดเดินยาวเข้าไปตรงนี้เป็นห้องน้ำชายแล้วก็หญิงอยู่ข้างหลังนี้นะครับร้านเขาก็บอกว่าห้องน้ำเนี่ยเข้าได้ตลอด24ชั่วโมงนี่นะครับห้องน้ำชายแล้วก็ห้องน้ำหญิงทางด้านขวาตรงนี้เดี๋ยวผมพาเดินกลับออกไปอีกทางนะครับถ้าเราเดินไปทางนี้แทนถ้าตรงนั้นทำเสร็จก็น่าจะเดินเข้ามาได้นะแล้วก็เดินตัดออกมาทางนี้แทนนะครับก็มาที่จุดชาร์จได้เหมือนกันละตรงจุดนี้โอเคดีเลยนะครับข้างในก็พวกขนมอะไรอร่อยดีเยอะด้วยขนมข้างในแล้วผมว่าซุปเปอร์ชาร์จทางลงใต้เนี่ยส่วนใหญ่จะติดอยู่กับร้านของกินทั้งนั้นเลยนะครับตั้งแต่กาลาดคาเฟ่ชุมพรสุราษฎร์ธานีเนี่ยเป็นที่พักด้วยนะครับแล้วก็มีของกินเหมือนกันแล้วก็ที่นี่ก็เหมือนกันรวมถึงที่หาดใหญ่เองก็เป็นร้านอาหารนะครับโอเคเราแวะที่นี่น่าจะประมาณสัก 15-20 นาทีได้แล้วมั้งแต่ว่าวิวสวยดีนะผมว่าบริเวณนี้เนี่ยวิวด้านหลังสวยดีแล้วดูครับพอมันเป็นโทนสีขาวแล้วก็รถเทสลาสีขาวมาจอดเนี่ยโทนเข้ากันมากเลยจอดใช้เวลาที่นี่ไปค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับซุปเปอร์ชาร์เจอร์ที่สุราษฎร์ธานีเนี่ยเดี๋ยวผมขับผ่านไปเลยอันนั้นสามารถดูได้จากในรีวิวโมเดล 3 รุ่นเริ่มต้นนะครับที่ขับลงภูเก็ตผมพาแวะพวกซุปเปอร์ชาร์เจอร์ตั้งแต่ชุมพรนะครับแล้วก็สุราษฎร์ก็พาแวะเข้าไปดูตรงจุดนี้นี่ต้องหาจังหวะที่ออกมาดีๆแบบนี้นะครับออกมาแล้วก็กลับรถด้านหน้าเลยก็ถือว่าสะดวกอยู่นะครับทั้งขาขับกลับกรุงเทพแล้วก็ขาขับไปหาดใหญ่นะครับขับมาถึงสุราษฎร์ธานีแล้วนะครับตอนนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 37% แล้วก็ถ้าเราจะเข้าไปซุปเปอร์ชาร์จนะครับต้องไปกลับรถบริเวณใต้สะพานแต่ผมว่าจะไม่ชาร์จที่จุดนี้นะครับตรงไปชาร์จที่ชุมพรเลยตอนแรกในระบบบอกว่าขับมาถึงนี่แบตจะเหลือ 39% นะครับตอนที่เราชาร์จเต็ม 100% ที่หาดใหญ่อันนี้ก็น้อยกว่าอยู่ 2% ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วที่ใช้นะครับเนี่ยต้องออกไปจุดนี้แล้วก็กลับรถใต้สะพานนะครับแล้วก็ไปชาร์จแต่เดี๋ยวผมลองขับยาวไปถึงชุมพรเลยนะครับว่าแบตจะเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวลองขับเลยไปก่อนเขายังให้เรากลับรถมาชาร์จนะครับคือตอนที่ขับออกจากที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชตอนแรกเขาก็บอกให้ยาวไปที่ชุมพรเลยแต่ว่าอาจจะเพราะแบตมันเหลือน้อยนะครับเขาก็เลยให้เราแวะชาร์จที่สุราษฎร์นี้ก่อนแต่ผมว่าน่าจะไปถึงแบบแบตเหลืออาจจะ 5% หรือต่ำกว่านั้นหรือเปล่าแต่เราก็ได้เห็นคันนี้แล้วนะครับว่าเวลาขับแบบประหยัดเนี่ยแบตเตอรี่ 1% มันก็สามารถวิ่งได้ระยะทาง 7-8 กิโลเมตรเลยนะครับเดี๋ยวดูว่าถ้าเราขับไปแล้วเนี่ยแบตมันเหมือนจะไม่พอเราก็ลดความเร็วลงมาทีละนิดทีละหน่อยนะครับจากปกติที่ขับมาก่อนหน้านี้คือ120เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับถ้าโล่งๆนี่ก็แทบจะกดออโต้ไพลอตแล้วก็เปิด110 120มาเลยนะครับแต่ว่ารถบรรทุกเยอะนะพอรถเยอะแล้วก็ปิดระบบออโต้ไพลอตแล้วก็มาขับเองบ้างนะครับสำหรับตัวออโต้ไพลอตเนี่ยที่ต้องระวังก็คือเวลาเจอจุดกลับรถนะครับหรือว่ารถบรรทุกที่เขาขับแบบเกือบจะคล่อมเลนเนี่ยอาจจะเจออาการแบบเบรกหน้าขมำได้บ่อยๆนะครับสำหรับระบบออโต้ไพลอตใน Tesla เนี่ยถ้าจะเนียนแล้วก็ขับได้ดีเลยเนี่ยต้องเป็น FSD นะครับ
ระยะทางตอนนี้312กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน153.4 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับตัวเลขการใช้พลังงานนี่ดูสูงกว่าเมื่อวานที่ขับมาเส้นทางพังงากระบี่ตรังนะครับอันนั้นมันมีลดความเร็วบ้างขึ้นเนินลงเนินแต่วันนี้คือ110-120เป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นทางตรงยาวๆนะครับอุณหภูมิภายนอกตอนนี้33องศาแล้วก็ลมยางเราอยู่ที่ประมาณ47-48 psi นะครับเติมไว้ที่ประมาณ46พออากาศร้อนเนี่ยแรงดันลมยางมันก็เพิ่มขึ้นแต่ถ้าไปขึ้นดอยนะครับพออากาศเย็นเนี่ยแรงดันลมยางมันก็จะต่ำลงถ้าเราเติมลมยางไว้แบบน้อยๆแล้วก็อยู่แถวๆตัวเลขที่มันจะใกล้ตัวเลขการเตือนนะครับหากว่าเราไปขับขึ้นดอยเนี่ยมันจะต่ำกว่าค่าที่เขาเซตไว้มันก็อาจจะเตือนแต่พอเราขับลงดอยกลับมาแล้วเนี่ยอุณหภูมิเพิ่มขึ้นแรงดันลมยางมันก็เพิ่มขึ้นกลับไปที่เดิมนะครับปรากฏว่าตอนนี้ระบบบอกว่าขับไปถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์ที่ชุมพรเนี่ยแบตจะติดลบ 8% นะครับเดี๋ยวผมลองขับแบบความเร็วไม่เกิน100ดูนะว่าจะไปถึงได้หรือเปล่าไม่งั้นอาจจะต้องแวะชาร์จพวกสถานีอื่นๆระหว่างทางนะครับถ้าขับ110-120เนี่ยคิดว่าไม่น่าจะถึงเพราะว่าความเร็วประมาณ110-120แบต 1% มันจะวิ่งได้ประมาณ5กิโลเมตรกว่าๆนะครับซึ่งตอนนี้แบตเหลือ 31% ถ้าเป็น5กิโลเมตรกว่าๆแล้วคูณกับ31-32% นะครับก็ไม่น่าจะวิ่งได้เกินสัก160กิโลเมตรแต่ต้องขับไปอีก197กิโลเมตรนะครับผมคิดว่าถ้าเราขับสักความเร็วประมาณ90-100เนี่ยมันน่าจะไปถึงอยู่นะแบบว่าแบต 1% วิ่งได้สัก6กิโลเมตรกว่าๆนะต้อง6-7เลย จะต้องแวะชาร์จก่อนหรือเปล่าเนี่ยของสถานีอื่นตอนแรกกะว่าจะไม่ชาร์จสถานีอื่นเลยนะครับขับเข้าเขตชุมพรมาแล้วนะครับแล้วก็เหลือระยะทางอีกประมาณ117กิโลเมตรจะถึงซูเปอร์ชาร์จนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าแบตจะติดลบประมาณ 8% นะตอนนี้บอกว่าเหลือ 0% แล้วนะครับก็คือพอขับใช้ความเร็วแบบ90-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยการใช้พลังงานมันก็ประหยัดขึ้นนะครับตอนนี้เนี่ยมีแววว่าจะขับไปถึงได้แล้วนะครับแล้วก็พอขับมาเนี่ยวันนี้รถบรรทุกเยอะนะครับแล้วก็เจอทำถนนบ่อยๆแบบนี้นะครับมันจะมีการเบี่ยงเลนเนี่ยเราต้องขับความเร็วต่ำลงก็เลยทำให้ประหยัดพลังงานเพิ่มขึ้นนะครับแต่ถ้าเจอทางโล่งๆนะครับแล้วขับจากหาดใหญ่ไปถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์ชุมพรด้วยความเร็ว100-120ตลอดทางเนี่ยแบตเตอรี่ไม่พอนะครับอันนี้ช่วงประมาณเลยสุราษฎร์ธานีมาแล้วเนี่ย300กิโลเมตรกว่าๆนะครับพอใช้ความเร็วลงมาเหลือประมาณ90-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็เจอสภาพจราจรแบบนี้เนี่ยก็เลยทำให้น่าจะขับไปถึงได้นะครับจริงๆแล้วถ้าเราชาร์จตั้งแต่ทุ่งสงเนี่ยระหว่างที่ไปซื้อน้ำหรือทำอะไรเนี่ยชาร์จสัก10นาทีมันก็ได้แบตกลับมาเยอะแล้วนะครับหรือว่ายอมเลี้ยวเข้าไปชาร์จที่สุราษฎร์เนี่ย10นาทีก็ได้เหมือนกันนะแต่ตอนนี้ถึงแม้จะใช้ความเร็วต่ำลงมาหน่อยนะครับเหลือประมาณ90-100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยเขาก็บอกว่าจะไปถึงที่ซุปเปอร์ชาร์จ6:58 นาทีนะครับก็ยังพอมีลุ้นว่าจะขับไปถึงได้โดยที่ไม่ต้องแวะชาร์จก่อนระหว่างทางแล้วก็ยังสามารถไปถึงได้ก่อนทุ่มหนึ่งนะเหลืออีก23กิโลเมตรจะถึงซุปเปอร์ชาร์เจอร์นะครับแล้วก็ในแผนที่ตอนนี้บอกว่าเราไปถึงแบตเตอรี่จะเหลือ 1% อันนี้สบายใจแล้วนะครับความเร็วที่ขับมาเนี่ยก็อยู่ในช่วง 80-90 นะครับช่วงหลังๆเนี่ยรถบรรทุกเยอะนะครับทำให้เราต้องขับช้าลงก็ทำให้ประหยัดขึ้นแล้วก็ตอนนี้อีก22กิโลเมตรสุดท้ายแบตเหลือ 5% เนี่ยก็เลยใช้ความเร็วประมาณ90กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบสบายใจหน่อยแล้วนะครับเอาแบบว่าถ้ากินไฟเหมือนช่วงแรกนะครับแบต 1% วิ่งได้5กิโลเมตรเนี่ย55มันก็ไปได้อีก25กิโลเมตรแล้วเราเหลือระยะวิ่งแค่21กิโลเมตรแปลว่ามันไปถึงแน่ๆครับเนี่ยพอมีซอฟต์แวร์ดีแบบนี้นะครับมันก็เป็นแบบที่ผมบอกอ่ะเรากดนำทางไว้ถ้าแบตเตอรี่มันจะไม่ถึงเราก็ลดความเร็วลงอีกสักนิดนึงเนี่ยสุดท้ายก็สามารถไปถึงได้นะครับแต่จริงๆแล้วเส้นทางนี้เนี่ยซูเปอร์ชาร์เจอร์เขาวางไว้ครอบคลุมแล้วนะครับ
ไม่ต้องขับแบบผมวันนี้ก็ได้นะที่ไม่ยอมแวะชาร์จที่สุราษฎร์ธานีเหลืออีกประมาณ9กิโลเมตรจะถึงซูเปอร์ชาร์เจอร์แล้วนะครับแล้วแบตเรายังเหลือ 3% ตอนนี้ขับแบบไม่กังวลแล้วนะครับคือนอกจากแผนที่ที่เขาบอกนะครับว่าไปถึงเนี่ยแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ก็มีอีกจุดหนึ่งที่ผมคอยกดเปิดให้ดูขาที่ขับไปภูเก็ตนะครับก็คือตัวแอป Energy นะครับพลังงาน15กิโลเมตรที่ผ่านมาเนี่ยใช้ไฟอยู่ประมาณ120วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับเขาก็บอกว่ามันจะไปได้อีกประมาณ19-20กิโลเมตรแล้วตอนนี้เนี่ยเราเหลือระยะทางที่ต้องวิ่งไปอีกแค่8กิโลเมตรก็แปลว่าแบตที่เหลือเนี่ยมันพอสำหรับขับไป8กิโลเมตรแน่ๆนะครับถ้าเราไม่ได้เหยียบสัก150นะกับระยะทาง8กิโลเมตรที่เหลือนะครับคือที่เขาคำนวณตรงนี้เนี่ยเอาปริมาณแบตที่จะใช้ได้นะครับมาคำนวณกับการใช้พลังงาน15กิโลเมตรที่ผ่านมาถึงที่กาลาดคาเฟ่แล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 1% ระยะทาง534กิโลเมตรเขากำลังจะออกพอดีเลยนะครับรถที่มาชาร์จอยู่โมเดล Y Juniper เหมือนกันนะครับช่องชาร์จโล่งๆแล้วจุดนี้ผมแวะชาร์จแล้วก็กินข้าวด้วยเลยนะครับคือตั้งใจจะขับยาวมาถึงที่นี่แล้วก็ใช้เวลาชาร์จกับกินข้าวทีเดียวไปเลยแบตเตอรี่เหลือ 1% นะครับกับระยะทางที่วิ่งมา 534.8 กิโลเมตรใช้ไฟไป75กิโลวัตต์อเวอร์นะครับแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 140.3 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรที่เห็นว่าวันนี้ปริมาณไฟที่เราใช้ไปเนี่ยมันไม่ใกล้เคียงกับ78เพราะว่าจะมีช่วงที่ผมสตาร์ทรถไว้นะครับแล้วก็เปิดแอร์อย่างเช่นที่ทุ่งสงก็เหมือนกันแล้วก็ระหว่างที่เลี้ยวเข้าปั๊มแต่ละจุดนะครับอยู่บนรถแล้วก็เปิดแอร์มันใช้ไฟตอนนั้นไปด้วยเวลาที่เราจอดรถเข้าเกียร์ P แล้วเปิดแอร์เนี่ยมันจะไม่เอามานับรวมที่ตรงนี้นะครับแต่วันที่ขับจากกรุงเทพไปภูเก็ตพอถึงจุดที่ต้องหยุดผมกดปิดแอร์หรือไม่ก็ล็อกรถแล้วก็ลงจากรถไปเลยนะครับไม่สตาร์ทรถทิ้งไว้แล้วก็เปิดแอร์คือเขาจะไม่เอามานับรวมวันนั้นผมเลยต้องจอดเมื่อไหร่ก็คือล็อกรถหรือไม่ก็ปิดแอร์เพื่อที่จะได้ดูว่าเราใช้ไฟรวมไปจริงๆเนี่ยเท่าไหร่นะครับชาร์จมาแค่ประมาณ3นาทีนะครับได้แบตเพิ่มมาแล้ว 10% กำลังไฟตอนนี้ก็ยังอยู่ที่233กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาจะบอกด้วยนะครับว่าชาร์จอีกแค่25นาทีก็พร้อมที่จะขับไปต่อได้แล้วนะครับก็คือตรงนี้นี่เองแต่เราก็สามารถปล่อยให้ชาร์จต่อไปได้นะครับแบตเตอรี่ 80% แล้วนะครับกำลังไฟเหลืออยู่52กิโลวัตต์ใช้เวลาชาร์จมาประมาณ39เกือบ40นาทีนะครับแล้วก็ผมกดนำทางไปที่วันแบงคอกนะครับที่เราเริ่มออกเดินทางขากลับเนี่ยเดี๋ยวผมจะขับไปทางนครปฐมแทนนะครับถ้ากลับช่วงกลางคืนแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วถ้าเป็นช่วงนี้กลางวันก็แทบไม่ต่างกันนะครับเขาจะชอบปิดถนนนะเส้นพระราม2คือไม่ให้เราวิ่งทางด้านใต้ที่เขาทำทางด่วนอยู่แล้วก็ให้ไปวิ่งบริเวณข้างนอกแทนผมว่ายอมขับอ้อมดีกว่าอันนี้ขากลับเราไม่ต้องขับแบบประหยัดแล้วนะครับในเส้นทางเดิมเดี๋ยวรอบนี้ผมจะกลับไปทางนี้แทนตอนนี้แบตเตอรี่ 81% นะครับเขาบอกว่าไปถึงเนี่ยแบตจะเหลือประมาณ 14% เดี๋ยวผมชาร์จเผื่ออีกนิดหน่อยนะครับเอาแบบชัวร์ๆขับกลับก็จะได้ไม่น่าห่วงมากแต่จริงๆแล้วถ้าแบตไม่พอนะครับที่ตอนแรกผมบอกว่าจะแวะชาร์จที่เพชรบุรีเนี่ยเราก็ยังไปชาร์จที่นั่นได้อีกนะครับแต่ขอดูเวลาก่อนนะตอนนี้เนี่ยก็บอกว่าไปถึงที่กรุงเทพนะครับถึงกี่โมงเนี่ย1:20 นาทีอาจจะไม่ได้แวะเพชรบุรีแล้วนะครับตอนแรกวันนี้ตั้งใจว่าจะออกเร็วกว่าช่วง11 โมงนะครับแต่ว่ายอมนอนให้นานขึ้นสักนิดนึงเพราะว่าขับต่อเนื่องมา2 วันนะครับ
วันนี้ก็ยังขับอีกประมาณ13ชั่วโมงนะน่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูเวลาอีกทีนะครับเนี่ยถ้าเราไปถึง1:20เนี่ยก็เท่ากับขับไปประมาณ13ชั่วโมงแล้วนะครับออกเกือบเที่ยงถ้ามันไปถึงเที่ยงคืนเนี่ยมันจะคือ12ชั่วโมงนี่ประมาณ13ชั่วโมงกว่านะครับแล้วก็สำหรับหมอนรองคออันนี้โอเคนะครับนี่ใช้มาประมาณ 6-7 ชั่วโมงแล้วอาการที่คอเนี่ยดีขึ้นกว่าตอนที่ไม่ได้ใช้นะครับคือเมื่อวานเนี่ยเริ่มรู้สึกปวดคอแต่พอมีตัวเนี้ยมาลองบริเวณคอเนี่ยมันช่วยให้อาการปวดคอเนี่ยน้อยลงนะแต่อันนี้ต้องบอกว่าผมขับรถต่อเนื่องมา2วันแล้วนะครับถ้าไม่ได้ขับไกลจริงๆปกติก็ไม่ได้ปวดบริเวณคอนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือมันอยู่ตำแหน่งตรงนี้บางทีที่เราเร่งแซงเร็วๆนะครับตรงนี้มันก็จะซัพพอร์ตตรงคอเราไว้พอกดเร่งแรงๆเนี่ยมันก็ปุ๊บยุบเข้าไปอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นอีกจุดหนึ่งแล้วก็มันอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงเวลาที่เราต้องหันมองซ้ายขวาเพราะว่ามันจะซัพพอร์ตคอเราไว้นะครับปกติเวลาเราหันไปมาเนี่ยมันจะไม่มีอะไรรองอยู่บริเวณคอนะครับอันนี้เท่าที่ผมใช้งานมา 6-7 ชั่วโมงวันนี้เนี่ยก็ถือว่าช่วยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับหมอนรองคอตรงนี้แล้วก็ตอนนี้แบตเราเท่าไหร่แล้วอะ 83% นะครับเดี๋ยวอาจจะชาร์จสัก 85% แล้วก็ผมพาเดินออกมาดูตัวนี้นะครับ AC ชาร์จที่ผมบอกของ Tesla เนี่ยถ้าเสียบชาร์จอันนี้เนี่ยฟรีนะครับแล้วก็รถรับได้ถึง11กิโลวัตต์ถ้าใครจะทำทริปแบบว่า0 บาทนะครับชาร์จจากที่กรุงเทพพวกวันแบงคอกเนี่ยที่มันมี AC ชาร์จเหมือนกันขับมาถึงชุมพรแบตเหลือน้อยๆนะครับจอดชาร์จไปก่อนอย่างเช่น Model Y เนี่ยปูที่นอนมาด้านหลังเลยนะครับมาแคมป์อยู่ตรงนี้แล้วก็ชาร์จแบตก่อนจะขับไปต่อก็ได้นะครับคือพอคันนี้เนี่ยชาร์จเต็มร้อยวิ่งได้ประมาณ500กิโลเราขับไปสัก200โลก็ได้นะแล้วก็ขับกลับเสร็จแล้วก็มาแคมป์ที่นี่อีกทีหนึ่งชาร์จแบตเต็มร้อยแล้วก็ขับกลับกรุงเทพนะครับอันนี้ทริป0 บาทสำหรับ Tesla นะครับใช้กับรถที่วิ่งได้ระยะไกลๆเนี่ยคุ้มเลยนะยิ่งถ้าเป็นเส้นทางอย่างเช่นขับไปลำปางนะครับไปถึงลำปางเซ็นทรัลลำปางมี AC ชาร์จของ Tesla เหมือนกันรวมถึงทางอุบลราชธานีก็เหมือนกันนะครับถ้าจะไปทางอีสานขับไปถึงแล้วก็ไปจอดนอนแคมปิ้งแล้วก็เสียบชาร์จ AC ฟรีแบตเตอรี่ 85% พอดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปถอดหัวชาร์จก่อนใช้เวลาชาร์จมาประมาณ40นาทีนิดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า 85% เนี่ยขับ120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงจะสามารถไปถึงกรุงเทพได้ใกล้เคียงกับที่เขาคำนวณหรือเปล่านะครับตอนนี้กลับมาแบตเยอะแล้วนะครับขับแบบไม่ต้องระวังเหมือน100กิโลเมตรก่อนหน้านี้แล้วนะขับแบบ80 100นะครับขับไม่เกิน100ขับออกมาจากซุปเปอร์ชาร์จได้ประมาณ5กิโลเมตรนะครับและตอนนี้แบตเหลือประมาณ 83% ผมลืมกดเทียบให้ดูนะครับตอนนี้เนี่ยที่กดนำทางให้กลับไปทางนครปฐมใช้เวลา5ชั่วโมง39นาทีระยะทาง434กิโลเมตรแบตเตอรี่จะเหลือ 18% แล้วถ้ากลับเป็นทางพระราม2ระยะทาง399กิโลเมตรต่างกันอยู่ประมาณ35กิโลเมตรนะครับแล้วก็แบตจะเหลือ 23% แบตจะเหลือมากกว่ากัน 5% ใช้เวลา5ชั่วโมง15นาทีนะครับตอนนี้อยู่เพชรบุรีแล้วนะครับแล้วก็ฝั่งขวามือตรงข้ามเนี่ยเป็นโรบินสันเพชรบุรีนะครับในระบบเขาแนะนำให้แวะไปชาร์จก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะพาขับแวะไปชาร์จนะครับว่าไปยังไงต้องออกไปกลับรถทางด้านซ้ายนะครับตอนแรกผมนึกว่าที่กลับรถอยู่ตรงกลางนะคือตอนที่เราชาร์จแบต 85% เนี่ยเขาบอกว่าไปถึงวันแบงคอกวิ่งไปทางนครปฐมนะครับพอขับมาแล้วรถโล่งๆเนี่ยผมขับด้วยความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นส่วนใหญ่แล้ว
6% ที่จะถึงปลายทางเนี่ยมันก็ลดลงเรื่อยๆนะครับลงจนตอนนี้บอกว่าถ้าไม่แวะชาร์จเลยนะครับมันจะเหลือประมาณ 6% เขาก็เลยแนะนำให้แวะชาร์จนะครับแต่ถ้ากลับทางพระราม2เนี่ยบอกว่าแบตจะเหลือ 11% นะครับแต่ไหนๆมันก็เหลือน้อยละถ้าเราไม่แวะชาร์จเลยนะครับอาจจะต้องขับช้าๆช่วงท้ายอีกงั้นก็ลองพาขับไปชาร์จดูนะครับนี่เพิ่งเคยมาทางนี้นะกลับรถนี่คือขึ้นสะพานแล้วก็ขับออกมาไกลเหมือนกันนะเนี่ยนี่ผมขับถูกทางเนี่ยจุดกลับรถอยู่ตรงนี้นะครับดูในแผนที่เมื่อกี้นึกว่าขับผิดทางนะครับเดี๋ยวลองขับตามทางไปไม่น่าจะผิดแล้วนะดูแผนที่เราก็งงนะครับไม่เคยกลับรถตรงสะพานตรงนี้เลยเขาให้แวะไปชาร์จ5 นาทีนะครับแล้วก็ถ้านับเวลาตั้งแต่เริ่มขับออกมากลับรถตอนนี้น่าจะผ่านไปสัก3 นาทีได้แล้วหรือเปล่าแต่ถ้าชาร์จเสร็จจุดกลับรถมันไม่ได้ไกลมากนะครับผมเห็นว่ามันจะมีจุดกลับรถอยู่บริเวณตรงกลางเลยไม่ต้องกลับยากแบบเมื่อกี้แต่ทีนี้ซูเปอร์ชาร์จในโรบินสันมันอยู่ตรงจุดไหนเดี๋ยวลองดูด้วยกันนะครับโรบินสันอยู่นี่นะครับแล้วเข้าทางไหนตรงนี้ปิดถ้าดูตามแมปนะครับยังต้องตรงไปอีกซุปเปอร์ชาร์จอยู่นี่นะครับเข้าทาง KFC หรือเปล่ามันอันเดียวกันหรือเปล่าผมไม่เคยมาเลยนะเนี่ยโอเคครับถ้าเรามากลางคืนแบบนี้นะครับเข้ามาทาง KFC แล้วก็เลยมาหน่อยก็จะถึงซุปเปอร์ชาร์จนะครับเขาเอากลวยเนี่ยกั้นไว้เลยให้ขับมาแค่บริเวณซุปเปอร์ชาร์เจอร์นะครับโอเคอันนี้มาครั้งแรกเลยนะครับเลือกเป็นระบบช่วยจอดเข้าช่องไหนเนี่ยไม่แน่ใจนะครับเมื่อกี้มันโชว์ขึ้นมาหลายช่องใช้เวลาไปประมาณ5 นาทีนะครับน่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดนะในการกลับรถแล้วก็ขับมาจนถึงจุดนี้จอดเรียบร้อยนะครับคราวนี้ขอกดดูตรงนี้หน่อยเมื่อกี้เขาบอกให้ชาร์จ5 นาทีนะแต่ตอนนี้บอกให้ชาร์จแค่นาทีเดียวเดี๋ยวเราลองชาร์จดูก่อนแล้วกันเนี่ยตรงนี้บอกว่าจะไปถึงวันแบงคอกแบตเหลือ 5% นะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 36% นะครับตอนนี้กำลังไฟเข้า161 กิโลวัตต์เดี๋ยวจะชาร์จสักประมาณ5 นาทีเหมือนที่เขาแนะนำนะครับดูว่าจะได้แบตมากี่เปอร์เซ็นต์ก็กดหยุดชาร์จตอน4 ทุ่ม 41 นาทีก็จะครบ5 นาทีนะครับกำลังไฟขึ้นไป163 กิโลวัตต์แบตเพิ่มมาแล้ว 2% นะครับใน1 นาทีแล้วก็เดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆตรงจุดนี้นะครับ
บริเวณซุปเปอร์ชาร์จเนี่ยไฟสว่างดีนะครับแล้วก็ถ้าจะมาชาร์จเนี่ยชาร์จนานๆก็ไปกิน KFC รอได้นะแต่ McDonald's เนี่ยปิดไปแล้วนะครับ KFC ยังเปิดอยู่ถ้ามาตอนกลางวันผมว่าก็ขับเลี้ยวเข้ามาทางนู้นเลยก็ได้นะแต่ถ้าเป็นตอนกลางคืนก็คือสวนเข้ามาทางที่ผมพาขับเข้ามานี้นะครับเราเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 36% น่าจะได้มาเยอะอยู่นะตอนนี้เพิ่งผ่านไป2นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาแล้ว 5% ตอนนี้ผมเพิ่มโลตัสนครปฐมเข้าไปในแมปนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่เพิ่มเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะให้เราขับกลับไปทางพระราม2นะครับเมื่อกี้เขาบอกว่าแบตเตอรี่ 42% เนี่ยมันพอสำหรับขับไปถึงวันแบงคอกแล้วนะครับเพราะว่าผมเซตไว้ว่าให้ไปถึงปลายทางเนี่ยอย่างต่ำขอให้มีแบตเหลือ 10% อันนี้มันคือต่ำสุดที่เราจะเซตได้แล้วนะครับมันเซตให้เหลือ 5% ไม่ได้ทีนี้ถ้าเราขับไปแล้วเขาคำนวณว่าแบตมันจะเหลือต่ำกว่า 10% เนี่ยเขาก็เลยให้เราแวะชาร์จก่อนนะครับตอนแรกแบตมันบอกว่าจะเหลือ 18% ก็เลยยังไม่เพิ่มจุดชาร์จเข้ามาชาร์จมา4นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 45% ก็กำลังจะได้ 10% นะกำลังไฟยังอยู่140กิโลวัตต์นะครับก็ถือว่าชาร์จไวงั้นเดี๋ยวผมชาร์จขึ้นไปสัก 50% นะครับก็น่าจะพอดีนะประมาณ5นาทีตอนนี้ยัง4นาทีอยู่นะครับเริ่มชาร์จที่4:36แบตเตอรี่ 50% นะครับก็คือยังอยู่5นาทีนะแล้วก็ถ้าเราจะหยุดชาร์จเนี่ยก็มากดที่นี่ได้เลยผมซูมไว้ไกลนะกดใหม่อีกทีนะครับเมื่อกี้กดแล้วก็หยิบออกช้าเรียบร้อยนะครับใช้เวลาไปแล้ว14นาทีนะครับอันนี้นับตั้งแต่เราเริ่มขับออกไปกลับรถทางออกข้างหน้านี่หรือเปล่าเนี่ยผมมาครั้งแรกนะครับไม่แน่ใจนะขับออกถูกทางหรือเปล่าแมคโดนัลล์นี่เขาเปิดถึง3 ทุ่มนะครับมาแล้วคราวนี้ไปกลับรถนะครับมีป้ายบอกว่ากลับรถ1 กิโลเมตรพอชาร์จเสร็จแล้วจุดกลับรถนี่ไม่ได้ไกลมากนะครับแต่น่าจะยากตอนที่กลับรถถ้ามีรถฝั่งตรงข้ามเนี่ยขับมาเร็วๆนะครับมาถึงบริเวณจุดกลับรถใช้เวลารวมไปทั้งหมด15นาทีนะครับเริ่มตั้งแต่ตอนที่จะกลับรถจนขับมาถึงจุดนี้แล้วก็ใช้เวลาชาร์จ5นาทีตอนนี้ในแผนที่เขาบอกว่าไปถึงที่วันแบงคอกแบตจะเหลือ 20% แล้วนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เราไม่ได้แวะชาร์จเนี่ยบอกว่าจะไปถึงแบตเหลือประมาณ 5-6% แวะชาร์จ5นาทีแบตเตอรี่จาก36เพิ่มขึ้นมาเป็น 50%ก็ได้เพิ่มมา 14% นะครับเอามาบวกรวมกันกับตรงนี้ก็พอดีเลยเพิ่มเป็น 20% พอเราแวะชาร์จแบตแล้วเนี่ยคราวนี้ขับแบบสบายใจนะครับจะขับ120ยาวๆเลยก็ได้นะแต่ถ้าไม่แวะชาร์จแล้วเขาบอกว่าไปถึงปลายทางแบตเหลือ 6% อย่างเงี้ยมันจะเหมือนก่อนหน้านี้นะครับที่ผมไม่ยอมแวะชาร์จที่สุราษฎร์ธานีแล้วพอหลังจากนั้นต้องขับแบบความเร็วสักประมาณ90 100เมื่อกี้ที่เราแวะไปชาร์จได้แบตเพิ่มมา 14% เนี่ยผมลองคิดดูแล้วถ้าที่กาลาดคาเฟ่เราชาร์จเต็ม 100% แปลว่ามันสามารถขับถึงกรุงเทพได้แบบสบายๆเลยนะครับหมายถึงขับเส้นทางอ้อมไปทางนครปฐมเนี่ยเพราะว่าเอาเปอร์เซ็นต์แบตที่เราชาร์จเพิ่มเนี่ยบวกรวมกันกับที่เราชาร์จมา 85% น่ะมันก็ประมาณเกือบ 100% พอดีนะครับ 99% แล้วก็สามารถขับแบบ120ถึงกรุงเทพได้แบบไม่น่ากังวลนะครับพอชาร์จ 85% แล้วขับ120เป็นส่วนใหญ่เนี่ยแบตก็เลยเหลือน้อยนะครับมาถึงที่วันแบงคอกแล้วนะครับเที่ยงคืน33นาทีใช้เวลาไป12ชั่วโมง50นาทีนะครับออกจากที่นั่น10โมง43นาทีระยะทางทั้งหมด979กิโลเมตรนะครับ
แบตเตอรี่เหลืออยู่ 16% นี่ขนาดว่าขับอ้อมกลับทางนครปฐมนะครับยังสามารถทำเวลาได้ดีเลยมาดูที่หน้าจอนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 16% เราแวะชาร์จ 50% มาจากที่เพชรบุรีนะครับแล้วก็ขับอ้อมกลับทางนครปฐมผมว่าถ้ากลับตอนกลางคืนดึกๆแบบนี้นะครับขับอ้อมกลับทางนครปฐมเนี่ยมันใช้เวลาต่างกันอยู่ประมาณ10 นาทีนะครับตอนที่ผมลองดูตัวแผนที่ตอนที่ผมลองดูแผนที่คำนวณให้ถ้าเรากลับทางพระราม2จะมาถึงนี่เที่ยงคืน22 นาทีแล้วก็ถ้ากลับทางนครปฐมตอนแรกบอกว่าต่างกันอยู่20 กว่านาทีเลยนะครับแต่พอขับกลับจริงแล้วถนนโล่งใช้ความเร็ว120เป็นหลักได้เลยนะครับทางเส้นนครปฐมมาถึงตรงนี้จริงๆแล้วก็ประมาณเที่ยงคืน32 นาทีนะครับต่างกันอยู่แค่10 นาทีผมว่าถ้ากลับทางพระราม2บางทีอาจจะช้ากว่าด้วยเพราะว่าถ้าเป็นกลางคืนช่วงนี้เขาจะปิดถนนบริเวณด้านใต้ทางด่วนที่กำลังทำอยู่นะครับเราต้องไปขับบริเวณทางคู่ขนานแล้วก็มาดูที่ตัวเลขนะครับระยะทางทั้งหมด 979.3 กิโลเมตรจากหาดใหญ่ถึงกรุงเทพใช้ไฟไปทั้งหมด 138.9 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 141.9 วัตต์อเวอร์ต่อกิโลเมตรนะครับวันนี้ที่เราเดินทางจากหาดใหญ่ถึงกรุงเทพนะครับใช้เวลาชาร์จระหว่างทางไปทั้งหมดประมาณ50 นาทีนะครับที่ชุมพรเราใช้เวลาชาร์จไม่เกิน45 นาทีแล้วก็ชาร์จที่เพชรบุรีอีก5 นาทีก็นับรวมกันไปเลยถือว่าชาร์จสัก50 นาทีนะครับเดินทางเกือบ 1,000 กิโลเมตรผมว่าระยะทางอีกประมาณเท่าไหร่20 กิโลเมตรเนี่ยมันก็จะครบ 1,000 กิโลเมตรแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลือ 16% เนี่ยถ้าคิด 1% วิ่งได้5 กิโลเมตรนะครับใช้อีกแค่ 4% ก็จะครบ 1,000 กิโลเมตรแล้วก็บวกเวลาไปอีกสักนิดนึงก็น่าจะประมาณ13 ชั่วโมงสำหรับ 1,000 กิโลเมตรกับคันนี้นะครับก็ผมว่าทำเวลาได้ดีอยู่นะช่วงที่ชาร์จเราก็ใช้เวลาตอนนั้นกินข้าวพอดีเลยนะครับแล้วก็มาดูที่แอป Geo Tracker นะครับระยะทางจาก GPS 984 กิโลเมตรใช้เวลาไป12 ชั่วโมง51 นาทีนะครับความเร็วเฉลี่ยแบบรวมเวลาพักอยู่ที่77 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็ความเร็วเฉพาะเวลาที่ขับนะครับ81 กิโลเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้เป็นกราฟความเร็วนะครับความเร็ว100กว่าเป็นหลักเลยนะแล้วก็ด้านล่างนี่เป็นกราฟความชันนะครับช่วงที่ขับออกจากหาดใหญ่เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นเนินไปเรื่อยๆนะครับนี่แทบจะเป็นขึ้นเขาแล้วหรือเปล่าเลยใช้พลังงานเยอะนะครับในช่วงที่มันขึ้นลงเนินแบบนี้เรื่อยๆนะครับเนี่ยขึ้นลงเนินจนขับกลับมาถึงกรุงเทพนะครับอยู่บริเวณปลายตรงนี้ทริปนี้ได้พาขับเดินทางไกลเลยนะครับตั้งแต่กรุงเทพภูเก็ตไปถึงหาดใหญ่แล้วก็ขับยาวๆจากหาดใหญ่ขับกลับกรุงเทพนะครับลองทั้งแบบขับแบบประหยัดนะครับลองทั้งขับเส้นทางเขารวมถึงขับทางไกลที่ความเร็วการใช้งานแบบปกติได้เห็นการจัดการพลังงานของ Tesla นะครับรวมถึงแอปที่เขาให้มาตัวแอป Energy ตัวนี้นะครับทำให้การวางแผนในการเดินทางเนี่ยทำได้ง่ายเราไม่ต้องคอยคำนวณเองนะครับแค่เปิดแอปขึ้นมาก็รู้แล้วแบตเราเหลือเท่านี้เราจะวิ่งได้มากสุดกี่กิโลเมตรตัวแผนที่ของเขาเนี่ยที่คอยคำนวณให้เราได้ว่ากดไปถึงปลายทางแบตจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้ก็สะดวกมากสำหรับการใช้รถไฟฟ้าเลยนะครับและยิ่งของ Tesla เองเนี่ยมีจุดชาร์จเป็นของตัวเอง Tesla Supercharger และชาร์จได้ไวนะครับทำให้การใช้รถไฟฟ้าเนี่ยสะดวกยิ่งขึ้นนะครับคือเราเดินทางไกลไม่ต้องคอยเปิดแอปมาเช็คนะครับว่าจุดชาร์จอยู่ไหนมันจะว่างหรือเปล่าแค่กดนำทางไปปลายทางเขาก็เลือกสถานีชาร์จให้เราได้เลยและตอนนี้เนี่ย Supercharger เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับอยู่ตามตำแหน่งที่เหมาะสมและในการเดินทางทั้งภาคเหนือทั้งภาคใต้รวมถึงภาคอีสานนะครับตอนนี้ก็กำลังขยายเพิ่มเรื่อยๆเนี่ยผมว่าผู้ที่ใช้งาน Tesla เนี่ยเริ่มได้รับความสะดวกสบายจาก Supercharger ขึ้นแล้วนะครับถ้าเทียบกับในช่วงแรกๆอันนี้ก็เป็นจุดเด่นของเขาเลยนะครับและสำหรับในรุ่น Long Range นี้นะครับก็เหมาะสำหรับใครที่ไม่อยากแวะชาร์จบ่อยในรุ่นนี้เนี่ยก็จะสามารถเดินทางได้ไกลขึ้นนะครับหากเทียบกับรุ่นเริ่มต้นหรือว่าอยู่คอนโดไม่อยาก
ออกมาชาร์จบ่อยๆนะครับชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถขับได้หลายวันแล้วค่อยมาชาร์จสักทีหนึ่งอันนี้ก็เหมาะเหมือนกันแต่ถ้ากำลังลังเลอยู่ว่าจะเอารุ่นเริ่มต้นหรือว่ารุ่น long range ดีก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับในรุ่นเริ่มต้นเองเนี่ยผมก็ได้ขับจากกรุงเทพไปถึงอ่างขางนะครับใช้เวลารวมประมาณ12ชั่วโมงเรียกว่าเวลาใกล้เคียงกันกับรถน้ำมันเลยนะครับกรุงเทพเชียงใหม่ก็8ชั่วโมงที่ผมขับแวะชาร์จนครสวรรค์แล้วก็ตากจุดละแป๊บเดียวเองนะครับเป็นช่วงที่เราแวะพักแล้วก็แวะกินข้าวพอดีเลยในส่วนของช่วงล่างเนี่ยโมเดล Y ตัว Juniper มันก็ให้ความนุ่มนวลดีคือผมบรรทุกน้ำหนักไปด้วย240กิโลกรัมเติมลมยาง46 psi เนี่ยผมยังรู้สึกว่ามันนุ่มจนอยากจะเติมลมเพิ่มขึ้นอีกเพื่อให้มันประหยัดมากขึ้นนะครับหรือว่านั่งคนเดียวเนี่ยเติมลมยาง46 psi ผมยังรู้สึกว่ามันยังมีความนุ่มอยู่บ้างเลยนะครับก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งกระด้างเกินไปนะครับอันนี้ก็เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองแล้วก็เดินทางต่างจังหวัดเลยนะครับและในรุ่น long range นี้นะครับเขาก็ได้ให้ภายในบริเวณหลังคาที่เป็นสีดำมาแล้วเนี่ยมันก็ดูเข้ากับภายในห้องโดยสารดีขึ้นนะครับสีบริเวณเบาะบริเวณด้านข้างหลังคาเข้ากันรวมถึงได้จอขนาดใหญ่ขึ้นความละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและในทริปนี้เนี่ยทางแบรนด์โจวาเขาก็ได้ให้สินค้าที่ผมได้เอามาทดลองใช้ให้ได้ดูกันด้วยนะครับตัวม่านหลังคาที่เป็นสีดำเนี่ยเข้ากันกับรถทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงบริเวณนี้แล้วก็ตัวสินค้าอื่นๆนะครับที่จับมือถือบริเวณนี้ก็สะดวกดีนะครับมีตัว Air Cooling ที่ได้ทดสอบให้ดูกันนะครับพอมี Air Cooling เนี่ยทำให้การชาร์จไวเลสทำได้ดีขึ้นและอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะครับก็คือตัวหมอนรองคอที่ทริปนี้ผมขับรถไกลมากๆเลยนะครับแล้วมันต่อเนื่องกันขับทุกวันละ10กว่าชั่วโมง 6-7 ชั่วโมงเมื่อวานตอนที่ขับจากหาดใหญ่กลับกรุงเทพนะครับช่วงหลังๆนี่รู้สึกว่าถ้าไม่ได้ตัวหมอนรองคอมาช่วยเนี่ยคอนี่น่าจะอาการหนักมากกว่านี้เลยนะครับพอมีหมอนรองคอมามันรู้สึกสบายดีนะครับปกติผมก็ไม่ค่อยชอบใช้อะไรแบบนี้นะแต่ว่าทริปนี้เนี่ยมันปวดคอจริงๆก็เลยหยิบมาลองใช้งานคือจะเห็นว่าผมไม่ได้ใช้งานตั้งแต่แรกตอนขับจากกรุงเทพไปนะครับรอขับไปก่อนกะว่าเดี๋ยวค่อยเอามาลองดูแล้วกันแต่พอวันที่2เนี่ยอาการเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มให้มันปวดคอเอามาลองใช้งานดูก็ถือว่าช่วยได้ดีเลยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจแบรนด์โจวานะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์รายละเอียดไว้ให้ด้านใต้คลิปแล้วก็มีส่วนลดนะครับใช้ส่วนลด CG Go ลดได้ถึง 5% เลยนะครับขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ